สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญในการนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่โลกครับในการที่คุณจะเรียนฟิสิกส์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีหลายอย่างตั้งแต่ตัวเนื้อหาของฟิสิกส์เองที่คุณจะต้องทราบนะครับแล้วก็ยังมีพื้นฐานของคณิตศาสตร์แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนฟิสิกส์ก็คือความเข้าใจครับถ้าคุณมีความเข้าใจแล้วก็ผมยืนยันได้ว่าวิชาฟิสิกส์ง่ายกว่าภาษาไทยแล้วก็สังคมที่คุณเรียนซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอทั้งหมดที่ผมกำลังจะทำขึ้นมาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความเข้าใจโดยการใช้ภาษาที่ละเอียดชัดเจนนะครับเพื่อให้คุณมองเห็นทุกๆส่วนในรายละเอียดของฟิสิกส์พร้อมๆไปกับภาพรวมๆด้วยคราวนี้เราก็จะมาเริ่มจากบทแรกของฟิสิกส์นะครับก็คือเป็นบทที่1นะครับก็จะชื่อว่าบทนำในบทนี้เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับส่วนต่างๆที่คุณจะได้ใช้ในบทอื่นๆทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องพื้นฐานแต่ว่าเราจะต้องใช้ในทุกๆบทเราก็จะเอามารวมกันอยู่ในบทนำเพื่อให้คุณได้เตรียมความพร้อมทีเดียวนะครับทีนี้วิดีโอทั้งหมดในทุกๆบทที่จะทำเนี่ยในแต่ละบทตอนช่วงเริ่มต้นนะครับผมจะเริ่มจากการบอกก่อนว่าบทนั้นๆมีโครงสร้างเป็นยังไงเหมือนที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับบนหน้าจอตอนนี้นี่ก็คือโครงสร้างเนื้อหาที่เราจะเรียนในบทที่1โครงสร้างในแต่ละบทเนี่ยมันจะเป็นการแบ่งเนื้อหาออกเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็จะอธิบายคร่าวๆว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วมันจะเชื่อมโยงกันระหว่างแต่ละกลุ่มยังไงตรงนี้เนี่ยมันเป็นการจัดระเบียบความรู้ครับมันเหมือนกับการที่ผมบอกคุณว่าในแต่ละบทเราจะมีลิ้นชักทั้งหมดกี่อันนะครับแล้วลิ้นชักแต่ละอันจะใส่อะไรไว้บ้างแล้วมันจะสัมพันธ์กับแต่ละลิ้นชักยังไงหลังจากนั้นพอคุณต้องการหยิบความรู้มาใช้นะครับคุณก็จะสามารถบอกตัวเองได้ว่าในเรื่องนั้นๆน่ะมันอยู่ในลิ้นชักไหนครับแล้วมันสัมพันธ์กับลิ้นชักอื่นยังไงคุณจะหยิบมาใช้ได้แล้วก็มันจะเป็นวิธีการจัดระเบียบความรู้ทำให้ความรู้มันเหลือเล็กนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆบทนะครับส่วนที่สำคัญส่วนแรกก็คือโครงสร้างของบทเรียนครับถ้าเป็นไปได้ก็ให้จดโครงสร้างของบทเรียนตัวนี้นะครับเติมลงไปในหนังสือเพราะหนังสือจะไม่มีโครงสร้างบทเรียนประเภทที่ผมกำลังทำในวิดีโอโอเคครับงั้นเราก็เริ่มที่บทที่1กันเลยในบทที่1เนี่ยเราจะแบ่งโครงสร้างของบทนี้ออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับส่วนที่1ก็จะเป็นเรื่องหน่วยและการเปลี่ยนหน่วยนะครับตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเวลาคุณเรียนฟิสิกส์ไปเนี่ยในแต่ละบทเราจะมีการวัดปริมาณต่างๆนะครับที่จะเอามาใช้ในฟิสิกส์เวลาคุณจะวัดปริมาณเนี่ยคุณจะต้องระบุหน่วยมันครับแล้วก็บางครั้งเราจะมีการใช้หน่วยผสมกันก็จะต้องมีการเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันเพราะฉะนั้นหัวข้อแรกซึ่งจะต้องใช้กับทุกๆบทเลยก็คือหน่วยและการเปลี่ยนหน่วยในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย2หัวข้อในหนังสือนะครับก็คือหัวข้อ1.2 เรื่องการวัดและหน่วยของการวัดตรงนี้ผมจะอธิบายว่าหน่วยคืออะไรครับแล้วก็จะพูดถึงหน่วยที่เราจะใช้ในฟิสิกส์ส่วนหัวข้อที่2นะครับก็คือหัวข้อ1.3ก็จะเป็นเรื่องการเปลี่ยนหน่วยตรงนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่าเรามีหน่วยอยู่หลายหน่วยนะครับบางทีเราใช้หน่วยผสมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีการเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งเพราะงั้นผมจะอธิบายการเปลี่ยนหน่วยให้ฟังซึ่งเดี๋ยวพอคุณดูวิดีโอเรื่องการเปลี่ยนหน่วยแล้วคุณจะพบว่าการเปลี่ยนหน่วยมันง่ายมากนะครับถ้าคุณคิดว่าการเปลี่ยนหน่วยยากผมก็บอกได้เลยว่าการเรียนฟิสิกส์ในส่วนต่อไปจะยิ่งยากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหน่วยได้ง่ายมากๆแล้วนะครับโอเคในส่วนที่2ของบทเรียนนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเภทของจำนวนในฟิสิกส์นะครับและเลขนัยสำคัญคือในส่วนแรกเนี่ยพอคุณวัดปริมาณออกมาได้แล้วนะครับใส่หน่วยใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเอาปริมาณต่างๆเหล่านี้นะครับมากระทำกันครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการบันทึกผลของการกระทำกันอย่างเช่นเอามาบวกลบคูณหารอะไรเงี้ยนะครับว่าเราจะบันทึกผลเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นในส่วนที่2เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ2หัวข้อครับหัวข้อที่1ก็คือหัวข้อ 1.4 เป็นเรื่องประเภทของจำนวนในฟิสิกส์ตรงนี้เพิ่งต้องการแบ่งประเภทก่อนนะครับจะได้ให้มันชัดเจนว่าในฟิสิกส์เรามีจำนวนแบบไหนนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือที่หัวข้อ 1.5 นะครับก็คือส่วนที่ผมเกริ่นเอาไว้ว่าหลังจากที่เรามีปริมาณต่างๆแล้วเนี่ยเราต้องเอามากระทำกันก็จะต้องมีการบันทึกผลการคำนวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องสำคัญก็คือคำว่าเลขนัยสำคัญซึ่งเป็นเรื่องพื้นๆอีกเหมือนกันครับรับรองได้ว่าคุณจะรู้ที่มาของการระบุเลขนัยสำคัญแล้วมันก็จะง่ายแล้วก็ในส่วนสุดท้ายครับส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของกราฟ
กราฟนี่ก็คือว่าหลังจากที่คุณทำการวัดปริมาณมาเรียบร้อยคุณก็จะได้ข้อมูลออกมานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วข้อมูลเราก็จะเขียนในรูปของตารางเราก็จะมีการเอาข้อมูลเนี่ยไปทำการวิเคราะห์เปลี่ยนรูปแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งวิธีหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือเราจะเปลี่ยนข้อมูลที่อาจจะอยู่ในรูปของตารางเนี่ยไปเป็นกราฟมันจะทำให้เรามองเห็นความสัมพันธ์ของข้อมูลได้ง่ายแล้วก็ใช้ในการหาจุดเด่นๆของข้อมูลนั้นๆได้นะครับในส่วนที่3เนี่ยเรื่องของกราฟก็จะเป็นหัวข้อ 1.6 ที่อยู่ในหนังสือนะครับโดยกราฟที่เราจะเรียนในฟิสิกส์เนี่ยจะแตกต่างจากที่คุณเรียนในคณิตศาสตร์นะครับในม.ปลายเนี่ยคุณจะมีการเรียนเรื่องกราฟนะหลักๆก็จะเป็นกราฟวงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลาหรือบางทีคุณอาจจะไปเรียนกราฟในตรีโกณมิติล็อกการิทึมอะไรก็ว่าไปนะครับอันนั้นเป็นการแยกกราฟเป็นประเภทเลยแต่ว่าในฟิสิกส์ของเราเนี่ยเราจะเรียนกราฟเป็นลักษณะของภาพรวมครับคือเราจะแยกกราฟเนี่ยออกเป็น2ส่วนนะครับก็คือคำว่ากราฟเชิงเส้นนะครับซึ่งคำว่ากราฟเชิงเส้นเนี่ยถ้าเขียนอย่างนี้เฉยๆเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับคุณอาจจะเพิ่มคำว่าตรงเข้าไปครับก็คือกราฟเชิงเส้นตรงก็หมายถึงว่าพอคุณเอาข้อมูลมาเขียนกราฟแล้วเนี่ยกราฟมันออกมาเป็นเส้นตรงเอาไม้บรรทัดทาบแล้วมันอยู่เส้นมันอยู่บนไม้บรรทัดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กราฟอีกแบบหนึ่งนะครับก็กราฟไม่เชิงเส้นครับซึ่งก็คือคนละประเภทกับอันแรกนั่นเองก็คือกราฟไม่เชิงเส้นคุณก็เติมคำว่าตรงเข้าไปก็ได้นะครับก็คือกราฟที่มันไม่เป็นเส้นตรงอ่ะคุณเอาข้อมูลมาเขียนกราฟแล้วมันเป็นเส้นโค้งๆจะเป็นเส้นอะไรก็แล้วแต่เส้นทั้งหมดไม่ได้อยู่บนแนวไม้บรรทัดนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นรายละเอียดนะครับที่เราจะเรียนในบทที่1นะครับผมเน้นว่าคุณควรจะเรียนตามลำดับที่กำหนดเอาไว้นะครับเพราะว่าเวลาผมทำวิดีโอเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่ผมเล่าเรื่องให้คุณฟังครับมันจะมีตัวละครก่อนหลังนะครับถ้าคุณเรียนตามลำดับปุ๊บเนี่ยนะครับคุณจะไม่ต้องท่องมันจะมีความเข้าใจที่ต่อเนื่องกันมาแต่ถ้าคุณกระโดดไปเรียนที่จุดใดจุดหนึ่งสิ่งที่อยู่ก่อนหน้านั้นคุณก็จะไม่ทราบนั่นหมายความว่าคุณจะต้องท่องครับเพราะฉะนั้นลำดับในการเรียนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราไปเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครับก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของวิชาฟิสิกส์กันก่อนนะครับฟิสิกส์ในภาษาไทยก็คือคำเนี้ยนะครับก็จะมาจากภาษาอังกฤษที่ออกเสียงตรงกันก็คือคำว่า P H Y S I C S ครับนะครับคำนี้มาจากภาษากรีกนะครับมาจากภาษากรีกแปลว่าความรู้ของธรรมชาติฟิสิกส์เราก็จะเป็นการอธิบายพื้นฐานของธรรมชาติในจักรวาลรวมไปถึงการอธิบายขั้นตอนต่างๆของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในการศึกษาฟิสิกส์เนี่ยเราจะอาศัยสิ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับซึ่งเรียกว่าทฤษฎีเนี่ยจะเป็นการอธิบายแล้วก็ทำนายปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติโดยทฤษฎีจะได้รับการยอมรับเมื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งได้ถูกต้องแล้วก็ตรงกันนะครับฟิสิกส์ที่เรากำลังจะเรียนอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงทฤษฎีนะครับที่อยู่ในฟิสิกส์กับสิ่งที่สังเกตได้ทางขวามือนะครับก็คือสิ่งที่สังเกตได้จากธรรมชาติหรืออาจจะเป็นการทดลองที่เราสร้างขึ้นฟิสิกส์จะทำการเชื่อมโยง2สิ่งนี้เข้าหากันครับในการที่จะเชื่อมโยง2สิ่งนี้เข้าหากันก็คือเชื่อมโยงตรงนี้นะครับ2สิ่งนี้เข้าหากันจำเป็นจะต้องอาศัยการวัดปริมาณนะครับเพื่อจะทำการตรวจสอบเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการวัดปริมาณเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญในฟิสิกส์ครับในทุกๆเรื่องเราจะมีการวัดปริมาณเพราะฉะนั้นบทนี้ซึ่งเป็นบทเรียนเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวัดปริมาณเริ่มตั้งแต่จะอธิบายตัวไอเดียพื้นฐานว่าเวลาคุณจะวัดปริมาณเนี่ยตรงเนี้ยนะครับคุณจะทำยังไงบ้างวัดไปแล้วจะใช้หน่วยเป็นยังไงนะครับปริมาณที่ได้ออกมาถ้าต้องเอาไปบวกลบคูณหารกันเนี่ยจะบันทึกยังไงแล้วสุดท้ายครับข้อมูลที่ได้ออกมาอาจจะเป็นอยู่ในรูปของตารางเราก็จะไปเปลี่ยนรูปเป็นกราฟเพื่อให้วิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับเราก็จะเริ่มต้นกันที่เรื่องเกี่ยวกับหน่วยแล้วก็การเปลี่ยนหน่วยนะครับเราจะเริ่มจากหัวข้อ 1.2 กันเลยครับไปดูกันต่อเลยหัวข้อ 1.2 จะเป็นเรื่องการวัดและหน่วยของการวัดเราจะมาเริ่มตั้งแต่แนวคิดในการวัดปริมาณเลยครับก็ผมขอยกตัวอย่างในทางปฏิบัติสมมุติว่าเราอยากจะวัดความยาวของวัตถุอันนึงอาจจะเป็นเชือกก็ได้นะครับสมมุติว่าเรามีเชือกอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราอยากจะวัดความยาวของเชือกเส้นนี้นะครับก็คือผมต้องการวัดตัวความยาวตรงนี้นะครับอยากจะวัดว่าเชือกเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่
วิธีการในการวัดความยาวก็คือว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากกำหนดมาตรฐานในการอ้างอิงก่อนครับสมมุติว่าผมไปกำหนดนะครับคือคุณจะกำหนดยังไงก็ได้สมัยก่อนนะครับก็คือว่าผมจะไปกำหนดมาสมมติว่ากำหนดให้อย่างเงี้ยเป็นมาตรฐานอ้างอิงของผมแล้วผมก็บอกว่าถ้าของยาวเท่าเนี้ยก็จะให้เรียกว่า1เซนติเมตรสมมุตินะขนาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับของจริงนะครับก็เป็นแค่ดูไอเดียเฉยๆผมบอกว่าสมมุติว่าผมกำหนดให้ตรงเนี้ยมาตรฐานอ้างอิงของผมตรงนี้นะครับถ้ายาวเท่าเนี้ยให้เรียกว่า1เซนติเมตรจากนั้นผมก็เอามาตรฐานอ้างอิงตรงนี้นะครับไปวัดสิ่งที่เราต้องการวัดความยาวครับดูว่าวัตถุที่เราต้องการวัดความยาวเนี่ยมันมีความยาวเป็นกี่เท่าของค่านี้สมมุติก่อนนะครับว่าผมบอกว่าเชือกเส้นเนี่ยปรากฏว่าเมื่อมาวัดเทียบกับตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็น30เท่านะครับสมมติว่าเป็น30เท่าอย่างนี้นะครับผมเขียนกำกับเอาไว้นะครับว่ามันเป็น30เท่าของไอ้ตัวนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าเชือกเนี่ยมันยาวเท่ากับ30เซนติเมตรครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเปลี่ยนมาตรฐานอ้างอิงใหม่นะครับสมมุติว่าผมมีคนหนึ่งมาปุ๊บเปลี่ยนมาตรฐานอ้างอิงสมมติว่าเปลี่ยนเป็นแบบนี้คือยาวไม่เท่าของเดิมแล้วเขาก็เรียกตัวนี้นะครับว่า1นิ้วสมมุตินะ1นิ้วนะครับเขาเรียกมาตรฐานอ้างอิงตรงนี้ว่านิ้ว1นิ้วนะครับจากนั้นเขาก็เอาไอ้มาตรฐานอ้างอิงตัวนี้ไปทำการวัดครับว่าเชือกตรงนี้มีความยาวเป็นกี่เท่าของตัวนี้ปรากฏว่าวัดออกมาได้ว่าเชือกเนี่ยมันยาวเป็น12เท่าของมาตรฐานอ้างอิงตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าเชือกตัวนี้นะครับก็คือมีความยาวเป็น12เท่าผมเขียนไว้ด้านล่างนะครับเราก็จะเรียกว่าเชือกมีความยาว12นิ้วครับอย่างนี้นะครับผมเขียนภาษาไทยนะครับเป็นความยาวก็คือเป็น12นิ้วแบบนี้คุณจะเห็นได้ว่าวิธีการวัดปริมาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นปริมาณไหนนะครับแต่ตอนนี้เรายกตัวอย่างเป็นการวัดความยาวมันจะต้องเริ่มจากการกำหนดมาตรฐานอ้างอิงก่อนจากนั้นเราก็จะเอามาตรฐานอ้างอิงที่ว่าเนี่ยไปวัดปริมาณที่เราต้องการดูว่ามันเป็นกี่เท่าของมาตรฐานอ้างอิงของเราตรงเนี้ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถบอกได้ว่าวัตถุหรือสิ่งนั้นๆเนี่ยนะครับมีปริมาณเป็นเท่าไหร่ของมาตรฐานอ้างอิงตรงมาตรฐานอ้างอิงตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราเรียกว่าหน่วยนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าหน่วยหรือภาษาอังกฤษก็คือคำว่า unit ครับนี่ก็คือที่มาของการกำหนดหน่วยก็คือมาตรฐานอ้างอิงในการที่จะวัดปริมาณต่างๆเพราะฉะนั้นในการที่เราจะวัดปริมาณในฟิสิกส์เนี่ยนะครับปริมาณจะมีความหมายก็ต่อเมื่อคุณต้องระบุหน่วยด้วยครับนะอย่างเงี้ยตรงเนี้ย30เซนตัวเนี้ย12นิ้วคุณลองนึกภาพดูนะครับสมมุติว่ามีคนสักคนหนึ่งมาถึงปุ๊บนะครับแล้วก็เขียนเลขให้คุณว่า30สมมุตินะครับตรงเนี้ย30ถามว่ามันคืออะไรผมบอกผมตอบไม่ได้ครับมันไม่มีความหมายเพราะว่าคุณไม่บอกว่าสิ่งที่คุณไปวัดมาเนี่ยนะครับมันเป็นการวัดปริมาณอะไรเพราะฉะนั้นในปริมาณในฟิสิกส์เนี่ยจะมีความหมายก็ต่อเมื่อคุณต้องระบุหน่วยอย่างเช่นคุณระบุไปนะครับว่า30ก็คือ30เซนหรือว่า12เนี่ยไม่มีความหมายแต่พอคุณใส่คำว่านิ้วปุ๊บมันก็จะมีความหมายขึ้นมาเพราะฉะนั้นปริมาณในฟิสิกส์ที่เราวัดขึ้นมาได้เนี่ยจะมีความหมายก็ต่อเมื่อต้องใส่หน่วยนะครับโอเคทีนี้ปริมาณในฟิสิกส์เนี่ยมีหลายประเภทเลยครับมีทั้งการวัดความยาวการวัดมวลการวัดเวลานะครับนะแล้วแต่ละปริมาณเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานอ้างอิงหลายมาตรฐานยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณต้องการวัดเวลานะครับในฟิสิกส์เราก็จะเกี่ยวข้องกับเวลาเยอะสมมติว่าคุณจะวัดเวลาปรากฏว่าคุณวัดเวลาเนี่ยเราก็มีมาตรฐานอ้างอิงตั้งหลายแบบนะครับคุณอาจจะใช้มาตรฐานอ้างอิงเป็นวินาทีก็คือหน่วยเป็นวินาทีหรือไม่ก็คุณอาจจะใช้เป็นนาทีนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับคุณจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากปริมาณที่เรามีจำนวนมากแล้วเนี่ยในแต่ละปริมาณเนี่ยก็ยังมีมาตรฐานอ้างอิงในการวัดเนี่ยหลายแบบครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานอ้างอิงของเราก็จะมีเยอะพูดง่ายๆก็คือหน่วยเนี่ยเราก็จะมีเยอะเราก็เลยจะมีการรวมหน่วยเข้าเป็นกลุ่มครับเพื่อความสะดวกนะเราจะรวมหน่วยเข้าเป็นกลุ่มเมื่อเรารวมหน่วยเข้าเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะเรียกกลุ่มของหน่วยตัวนี้นะครับว่าระบบหน่วยครับเราจะเรียกมันว่าระบบหน่วยซึ่งระบบหน่วยในปัจจุบันนะครับที่เรายังคงมีใช้อยู่เนี่ยเราจะมีอยู่2ระบบแรกเนี่ยก็คือระบบเมตริกนะครับ
ระบบเมตริกเนี่ยซึ่งในตอนนี้ก็คือพัฒนามาเป็นระบบที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือตัวระบบ SI ครับนะผมก็คือระบบ SI อย่างนี้นะครับ S แล้วก็ I เราอาจจะย่อเป็นตัว S ใหญ่แล้วก็ I ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงระบบเมตริกก็จะใช้คำว่าระบบ SI นะครับระบบ SI เนี่ยจะเป็นระบบหลักของเราครับเพราะว่าจะเป็นระบบที่ต่อไปเราจะใช้แพร่หลายแล้วจะไปแทนอีกระบบหนึ่งที่ว่านี้ก็คือระบบอังกฤษครับระบบอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นระบบที่เคยใช้ในธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะครับซึ่งหน่วยอังกฤษระบบอังกฤษนะครับระบบอังกฤษที่ว่านี้เนี่ยเราก็จะใช้น้อยลงเรื่อยๆแล้วก็จะขยับเปลี่ยนไปใช้เป็นระบบ SI ครับสาเหตุเนื่องจากว่าตัวระบบ SI เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายกว่าแล้วก็ต่อไปมันก็จะใช้แพร่หลายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะพูดถึงตัวระบบหน่วยโดยที่เราจะเน้นไปที่ตัวระบบ SI แล้วเดี๋ยวผมจะตอนที่พูดถึงระบบ SI เนี่ยเราก็จะมีพูดถึงระบบอังกฤษไปด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับและเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าทำไมนะครับระบบ SI จึงจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆและจะมาแทนระบบอังกฤษครับนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบ SI กันครับคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงหน่วยในระบบ SI นะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราก็จะมีเปรียบเทียบกันให้เห็นว่าทำไมระบบ SI จะเป็นระบบหน่วยที่นิยมใช้ต่อไปนะครับสำหรับระบบ SI เนี่ยเราก็จะแบ่งหน่วยนะครับที่อยู่ในระบบ SI เนี่ยออกเป็น2ประเภทครับนะประเภทแรกเราก็จะเรียกว่าหน่วยฐานนะครับอีกประเภทหนึ่งเราก็เรียกว่าหน่วยอนุพัตนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าหน่วย2ประเภทในระบบ SI เนี่ยมันเป็นยังไงหน่วยฐานภาษาอังกฤษก็คือคำว่า base unit แล้วก็หน่วยอนุพัตก็คือ derived unit นะครับเราเริ่มต้นจากหน่วยฐานก่อนนะครับหน่วยฐานในหน่วยฐานที่ว่านี้จะเป็นหน่วยพื้นฐานในระบบ SI ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด7ตัวตามตาราง 1.1 ที่คุณเห็นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับก่อนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักหน่วยฐานนี้ก่อนซึ่งก็จะมีชื่อหน่วยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ที่ใช้แทนหน่วยนะครับในตารางเนี่ยก็แต่ละหน่วยก็จะมี3ช่องนะครับอย่างเช่นอันแรกก็คือชื่อหน่วยก็คือเมตรตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยที่ใช้วัดปริมาณฐานก็คือใช้วัดความยาวเราจะแทนตัวเมตรเนี่ยด้วยตัว m นะครับจากนั้นหน่วยที่2ก็คือกิโลกรัมนะครับก็เป็นหน่วยที่ใช้ในการวัดมวลครับตัวนี้ใช้ตัว k กับตัว g นะครับเป็นสัญลักษณ์หน่วยที่3ก็คือหน่วยวินาทีหน่วยนี้ใช้ในการวัดเวลานะครับแล้วก็แทนด้วยตัว s ก็มาจาก second นะครับหน่วยที่4ก็คือแอมแปร์นะก็จะเป็นหน่วยที่ใช้วัดกระแสไฟฟ้าจะแทนด้วยตัวอักษร a ใหญ่แล้วก็หน่วยที่5ชื่อเคลวินหน่วยนี้ใช้ในการวัดอุณหภูมิใช้แทนด้วยตัว k ใหญ่หน่วยที่6นะครับก็คือหน่วยโมลนะครับใช้ในการแทนด้วยการวัดปริมาณสารครับเราก็จะแทนด้วยตัว mol ซึ่งก็อ่านว่าโมลนะครับแล้วก็หน่วยที่7หน่วยสุดท้ายซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานก็คือแคนเดล่านะครับหน่วยนี้ใช้วัดความเข้มของการส่องสว่างก็แทนด้วยตัว c กับตัว d ครับนะชื่อหน่วยที่คุณเห็นในเนี่ย7หน่วยนะครับคุณไม่ต้องไปท่องนะครับครั้งแรกเนี่ยคุณอ่านชื่ออย่างที่ผมอ่านให้ฟังเพื่อจะทำความรู้จักก่อนมันก็เหมือนกับจากนั้นเนี่ยคุณก็ใช้ไปเรื่อยๆคุณก็จะจำได้เองวิธีการก็คือมันเปรียบเหมือนกับว่าตอนสมมุติว่าคุณเพิ่งจะเข้าโรงเรียนมาใหม่ๆคุณมีเพื่อนในห้องสัก40-50คนนะครับแต่ละคนก็จะมีชื่อคุณคงไม่ได้เอาแต่ละคนมาแล้วจดใส่กระดาษแล้วก็มานั่งท่องว่าใครชื่ออะไรอย่างมากครั้งแรกมาถึงปุ๊บเขาก็จะมาแนะนำตัวกันหน้าห้องนะครับว่า
คนไหนชื่ออะไรใช่ไหมครับเราก็ฟังให้เหมือนกับรู้จักไว้ก่อนเคยได้ยินไว้ก่อนจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตร่วมกันไปเรื่อยๆกับมันนะครับก็เราก็ใช้ชีวิตร่วมกับหน่วยพวกนี้ไปเรื่อยๆก็เรียกไปเรื่อยๆครับเหมือนเรียกเพื่อนเรียกไปเรื่อยๆจนในที่สุดมันก็ติดกับเราไปครับ10 ปี20 ปีเราก็ไม่ลืมชื่อเพื่อนก็เหมือนกันครับเราก็ไม่ลืมชื่อหน่วยเพราะฉะนั้นในครั้งแรกเนี่ยเห็นว่าผมอ่านให้คุณฟังก่อนนะครับคุณก็รู้จักแล้วไม่ต้องไปท่องมันนะครับเดี๋ยวเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณจะจำได้เองโอเคนะครับทีนี้มีจุดที่สำคัญที่ต้องเน้นในเรื่องของการใช้สัญลักษณ์แทนหน่วยคุณดูในช่องสุดท้ายในตารางนะครับคือช่องที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยเราจะใช้ตัวอักษรแทนหน่วยต่างๆซึ่งมันจะมีทั้งตัวที่เป็นใช้ตัวอักษรตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับอย่างตัวเล็กเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าอย่างตัวเมตรนะครับตัวเมตรนะครับตัวเมตรนะครับแล้วก็ตัวกิโลกรัมนะครับตัวเซคันด์วินาทีตัวโมลตัวแคนเดล่านะครับ5ตัวนี้คุณจะเห็นได้ว่าใช้อักษรตัวเล็กนะครับการที่ใช้อักษรตัวเล็กนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คืออย่างแอมแปร์เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าแอมแปร์ก็คือตัว A ใหญ่เห็นไหมครับแล้วก็เคลวินเนี่ยตัว K ใหญ่การใช้อักษรเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่มีหลักเกณฑ์นะครับอักษรตัวเล็กเนี่ยหมายถึงว่าเป็นหน่วยที่ตั้งขึ้นมาเองลอยๆเลยครับไม่ได้มีที่มานะครับเราตั้งขึ้นมาเพื่อจะเอามาใช้ในขณะที่อักษรที่เป็นตัวใหญ่ที่เอามาแทนชื่อหน่วยเนี่ยจะเป็นการนำมาจากชื่อของนักวิทยาศาสตร์ครับเป็นการให้เกียรตินักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานในด้านนั้นๆอย่างเช่นตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยคำว่าแอมแปร์นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยคำว่าแอมแปร์มาจากชื่อของนักวิทยาศาสตร์ครับเราก็จะใช้ตัวอักษรเป็นตัว A ใหญ่ทำนองเดียวกันชื่อเคลวินนะครับชื่อหน่วยเคลวินเนี่ยซึ่งใช้วัดอุณหภูมิมาจากนักวิทยาศาสตร์นะครับชื่อเคลวินเราก็ใช้ตัว K ใหญ่เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าคุณเจอหน่วยนะครับหน่วยนั้นๆมาจากชื่อของนักวิทยาศาสตร์ก็ให้ใช้อักษรเป็นตัวใหญ่นะครับถ้ามาจากชื่อเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเองก็ใช้อักษรตัวเล็กนะครับโอเคอันนี้คือหน่วยฐานมี7หน่วยคุณก็ทำความรู้จักไว้ก่อนจากนั้นมาดูหน่วยประเภทที่2ครับก็คือหน่วยอนุพัตครับหน่วยอนุพัตเนี่ยก็เกิดจากการรวมกันของหน่วยฐาน7หน่วยที่ว่านี้แหละนะครับก็คือว่าเดี๋ยวพอคุณเรียนฟิสิกส์ไปมันจะมีการเอาปริมาณที่เป็นหน่วยฐานเนี่ยมากระทำกันมันก็จะเกิดหน่วยที่เกิดจากหน่วยฐานเนี่ยมากระทำเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าคุณจะวัดความเร็วนะครับคุณก็จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีแบบนี้นะครับซึ่งเมตรเนี่ยตัวเมตรก็คือตัว m เนี่ยนะครับตัวเมตรที่เมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงไปตัว m เนี่ยก็จะเป็นหน่วยในการวัดความยาวนะครับก็จะมาจากตัวหน่วยฐานนะครับในการวัดความยาวส่วนตัว s เนี่ยนะครับก็ใช้ในการวัดเวลาครับก็จะเป็นหน่วยฐานเหมือนกันคุณจะเห็นได้ว่าหน่วยเมตรต่อวินาทีที่ว่านี้ซึ่งเป็นหน่วยของความเร็วเนี่ยเกิดจากการนำหน่วยฐานมากระทำกันครับหน่วยเมตรต่อวินาทีที่ว่านี้ก็จะเป็นหน่วยอนุพัตเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาคุณเรียนฟิสิกส์ไปเรื่อยๆเมื่อมีบทเรียนใหม่นะครับมีปริมาณใหม่ก็จะมีหน่วยอนุพัตปรากฏขึ้นมาครับเพราะงั้นเราก็จะมีหน่วยอนุพัตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณที่คุณเรียนผ่านไปในแต่ละบทก็เหมือนกันครับคุณก็ไม่ต้องไปท่องหน่วยอนุพัตว่ามันหน่วยนี้คืออะไรหน่วยนี้คืออะไรไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวพอคุณเรียนแต่ละบทไปปุ๊บมีปริมาณใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นมีแรงนะครับมีงานมีพลังงานมีโมเมนตัมนะครับมีกระแสไฟฟ้ามีศักไฟฟ้าแต่ละปริมาณเหล่านี้ก็จะมีหน่วยอนุพัตเพิ่มเติมขึ้นมาคุณทำความรู้จักครั้งแรกครับหลังจากนั้นคุณเรียนไปเรื่อยๆเรียกชื่อมันเรียกชื่อมันเรียกชื่อมันคุณก็จะสนิทสนมแล้วก็จำมันได้ไปอีก5 ปี10 ปี20 ปีหรือจนกระทั่งวันที่คุณจะจำมันไม่ได้ตามธรรมชาตินะครับโอเคอันนี้ก็คือพูดถึงหน่วยในระบบ SI ก่อนคราวนี้เราจะมาดูที่มาครับว่าทำไมหน่วยในระบบ SI เนี่ยจึงใช้แพร่หลายไปทั่วโลกนะครับแล้วมันจะเข้ามาแทนหน่วยอังกฤษผมขอขยับหน้าจอขึ้นไปนะครับก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเริ่มต้นก็คือว่าสำหรับกรณีของตัวหน่วยในระบบ SI เนี่ยข้อดีซึ่งเป็นข้อสะดวกของหน่วยในระบบ SI ก็คือว่าถ้าเราอยากจะทำให้หน่วยเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเพื่อจะวัดปริมาณต่างๆนะครับมันจะทำได้ง่ายด้วยการคูณกับเลขฐาน10ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาคุณจะวัดความยาวเนี่ยเราก็จะใช้หน่วยเป็นเมตรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับเซนติเมตรก็เล็กลงมานะครับตรงนี้ก็ฟังไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนหน่วยก็คุณก็จะเปลี่ยนเป็นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ฟังไปก่อนหน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรเนี่ยเซนติเมตรเนี่ยมันหน่วยเล็กกว่าสมมุติว่าคุณไปวัดความยาวของวัตถุอันหนึ่งเนี่ยคุณได้ออกมาเท่ากับ1 เมตรครับ
นะเราก็พบว่ามันก็จะเท่ากับ100เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็คือผมยกตัวอย่างเป็นสิ่งที่คุณรู้จักอยู่แล้วปรากฏว่าคุณจะเห็นได้ว่าตัว100ที่ว่าเนี่ยมันก็คือสามารถเขียนเป็น10 กำลัง 2ได้เพราะฉะนั้นมันจะเขียนออกมาได้เป็นอย่างนี้ครับก็คือ1เมตรเนี่ยมันจะเท่ากับ10 กำลัง 2ในหน่วยเซนติเมตรครับตรงนี้คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าการที่เราจะเขียนโดยใช้หน่วยที่เล็กลงนะครับเราสามารถเขียนในรูปของการคูณด้วยเลขฐาน10ครับก็คือฐาน10แล้วก็ยกกำลังด้วยเลขที่เป็นจำนวนเต็มยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าคุณจะไปวัดมวลครับคุณก็อาจจะใช้เป็นหน่วยกรัมหรือหน่วยกิโลกรัมนะครับถ้าสมมุติว่าคุณไปวัดปริมาณหนึ่งนะครับมวลของวัตถุอันหนึ่งปรากฏว่าได้เท่ากับ1กิโลกรัมถ้าคุณไปใช้หน่วยที่เล็กลงก็คือหน่วยกรัมมันจะได้เท่ากับ 1,000 กรัมนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามีที่มานะตรงนี้ฟังไปก่อนเราบอกว่าตัว 1,000 เนี่ยก็คือสามารถเขียนเป็นเลขฐาน10ได้ก็คือ10 กำลัง 3ครับมันก็จะได้ออกมาว่า1กิโลกรัมเท่ากับ10 กำลัง 3กรัมครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเราสามารถทำให้หน่วยเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นได้ด้วยการคูณกับเลขฐาน10นะครับเลขฐาน10ตรงที่ว่านี้ก็จะใช้ในการเปลี่ยนหน่วยได้สะดวกนะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องไปจำมันครับมันก็มีชื่อเหมือนกันนะครับไอ้เลขฐาน10พวกเนี้ยมันจะมีชื่อเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะอ่านชื่อมัน1ครั้งแล้วใช้มันบ่อยๆเราก็จะจำมันได้เองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดแพทเทิร์นในการที่เราจะเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปเป็นอีกหน่วยหนึ่งซึ่งเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นก็แล้วแต่ได้ง่ายครับด้วยวิธีการคำนวณแบบง่ายๆเลยซึ่งจะอยู่ในส่วนต่อไปแต่ว่าหน่วยในระบบอังกฤษเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นครับหน่วยในระบบอังกฤษเนี่ยเมื่อคุณต้องการเปลี่ยนให้หน่วยมันเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวเลขเฉพาะตัวเลขหนึ่งครับแล้วคุณจะต้องจำได้เพราะว่าเลขเฉพาะตรงนี้ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าคุณจะวัดความยาวของวัตถุเหมือนกันคุณจะใช้หน่วยในระบบอังกฤษอย่างเช่นคุณใช้เป็นหน่วยฟุตนะครับก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยนิ้วอย่างนี้นะครับหน่วยนิ้วเราก็บอกว่าสมมติว่าผมไปวัดความยาวของวัตถุอันหนึ่งได้ออกมาเป็น1ฟุตนะครับปรากฏว่าถ้าคุณจะใช้หน่วยที่เล็กลงคือนิ้วเนี่ยมันจะเท่ากับ12นิ้วครับไอ้เลข12ที่ว่านี้เนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งเป็นหน่วยหนึ่งทำให้หน่วยมันเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นเลข12ที่ว่านี้เป็นเลขเฉพาะครับคุณจะต้องจำได้นะครับเพื่อให้คุณเห็นภาพอีกอันหนึ่งก็สมมุติว่าคุณจะวัดปริมาณมวลของสารนะครับก็อาจจะมีหน่วยเป็นปอนด์นะครับเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับหรือไม่ก็หน่วยเป็นออนซึ่งเล็กลงนะครับเราก็บอกว่าสมมุติว่าคุณไปวัดมวลของวัตถุอันหนึ่งได้1ปอนด์ครับมันจะเท่ากับ16ออนครับซึ่งไอ้เลข16ที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นเลขเฉพาะคุณจะเห็นได้ว่าเลข16ก็เป็นเลขเฉพาะเลข12ก็เป็นเลขเฉพาะคุณจะต้องจำเลขเฉพาะเหล่านี้ได้ครับซึ่งเลขเหล่านี้เนี่ยสำหรับหน่วยหนึ่งกับอีกหน่วยหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือความไม่สะดวกครับแล้วมันจึงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หน่วยในระบบ SI ที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะได้รับความนิยมแพร่หลายเพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งนะครับที่ให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นเนี่ยด้วยเลขฐาน10เนี่ยมันทำได้ง่ายครับและเดี๋ยวต่อไปคุณจะเห็นว่านะครับด้วยการคำนวณแบบง่ายๆคุณจะเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยหนึ่งเป็นหน่วยหนึ่งได้นะครับโอเคทีนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็ต้องเน้นนะครับในเรื่องของระบบหน่วยในระบบ SI เนี่ยสิ่งที่เราจะเน้นก็คือว่าจุดเด่นของมันคือการเปลี่ยนจากหน่วยเล็กลงให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลขฐาน10ตัวนี้เพราะฉะนั้นในส่วนต่อไปผมก็จะแนะนำเลขฐาน10ตรงนี้ให้คุณรู้จักก่อนนะครับโดยการจะบอกคุณว่าเลขฐาน10แต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับใช้สัญลักษณ์อะไรมีชื่อว่าอะไรเราอ่านครั้งเดียวไม่ต้องท่องเดี๋ยวเราใช้ไปบ่อยๆจะจำได้เองนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขฐาน10กันก่อนครับเลขฐาน10ที่ใช้ในการทำให้หน่วยในระบบ SI ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเนี่ยนะครับเราจะเรียกชื่อเป็นภาษาไทยว่าคำนำหน้าหน่วยครับก็คือที่เขียนทางด้านขวามือนะครับคำนำหน้าหน่วยนะครับชื่อมันก็บอกเลยครับว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะอยู่หน้าหน่วยมาจากภาษาอังกฤษก็คือคำว่า prefix ครับตัวคำนำหน้าหน่วยที่ว่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในตาราง 1.2 ครับจะมีทั้งหมด10ตัวที่คุณควรจะรู้จัก
นะครับใน10ตัวนี้เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีชื่อครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ย่อซึ่งใช้แทนด้วยตัวอักษรแล้วจากนั้นก็คือตัวที่เป็นเลขฐาน10ที่เทียบเท่ากันเรามาดูชื่อทีละตัวเลยนะครับผมอ่านให้ฟัง10ตัวก่อนเพื่อจะทำความรู้จักนะตัวแรกก็คือเทระครับนะเราก็บอกว่าตัวเทระเนี่ยจะใช้สัญลักษณ์ย่อเป็นตัว T ใหญ่แล้วก็ตัวเลขฐาน10ที่ว่าที่แทนถึงเทระเนี่ยก็คือ10กำลัง12ตัวต่อไปก็จิกะนะครับตัวนี้ก็ตัว G ใหญ่แล้วก็10กำลัง9ตัวต่อไปก็เมกะนะครับก็ใช้ตัว M ใหญ่แล้วก็10กำลัง6นะครับตัวต่อไปก็กิโลนะครับก็คือใช้ตัว K เล็กนะครับแล้วก็เท่ากับ10กำลัง3ครับตัวต่อไปก็เดซินะครับก็แทนด้วยตัว D เล็กนะครับแล้วก็10กำลังลบ1นะครับตัวต่อไปก็เซนติแทนด้วยตัว C เล็กแล้วก็เท่ากับ10กำลังลบ2ตัวต่อไปก็คือมิลลินะครับก็จะแทนด้วยตัว M แล้วก็ใช้แทนตัว10กำลังลบ3ตัวต่อไปก็ไมโครนะครับก็แทนด้วยตัวนี้ครับอ่านว่าตัวมิลนะครับตัวนี้มาจากภาษากรีกนะครับผมเขียนไว้ด้านขวานะตัวนี้นะครับก็จะอ่านว่ามิลนะครับมาจากภาษาอังกฤษก็คืออย่างนี้นะครับอ่านว่ามิลก็จะแทนเลขฐาน10ก็คือ10กำลังลบ6ตัวต่อไปก็นาโนนะครับก็คือแทนด้วยตัว n เล็กนะแล้วก็แทนตัว10กำลังลบ9ตัวสุดท้ายก็พิโกนะครับก็จะเป็นตัว p เล็กครับแล้วก็แทนเลขฐาน10ก็คือ10กำลังลบ12นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับตัวเลขฐาน10บริเวณที่อยู่กลางๆตารางนะครับก็คือประมาณประเภทอย่างเงี้ยนะครับกลางๆตารางแต่ตอนนี้คุณจะพบว่าเทคโนโลยีของเราที่พัฒนาไปนะครับมันจะพัฒนาไปทางด้านหนึ่งก็คือพัฒนาไปทางด้านวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากๆแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือวัตถุที่มีขนาดเล็กลงมากๆถ้าคุณทำพวกคอมพิวเตอร์คุณก็จะได้ยินคำว่าเทระบ่อยๆในพวกฮาร์ดดิสก์นะครับเพราะฉะนั้นทางด้านบนเนี่ยคุณก็จะเริ่มคุ้นเคยแล้วจากนั้นสำหรับเทคโนโลยีที่มีขนาดเล็กๆตอนนี้คุณก็ได้ยินคำว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับนาโนเห็นไหมทางด้านล่างคุณก็จะคุ้นเคยเพราะฉะนั้นทั้ง10ตัวเนี้ยนะครับตอนนี้เราก็จะมีการใช้เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ทำความรู้จักมันไว้ก่อนไม่ต้องท่องนะครับมีตารางเอาไว้ในมือก็ได้ถึงเวลาเดี๋ยวพอคุณจะใช้คุณก็หยิบตารางขึ้นมาดูนะครับใช้ไปบ่อยๆบ่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณก็จะจำมันได้เองนะครับโอเคทีนี้มาถึงส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของตัวคำนำหน้าหน่วยที่ผมอยากจะเน้นนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือว่าคุณจะเห็นได้ว่าสำหรับตัวคำนำหน้าหน่วยเนี่ยอย่างเช่นดูในตารางนะครับอย่างตัวเทระเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็คือตัว T ใหญ่ซึ่งใช้แทน10กำลัง12อย่างเงี้ยนะครับมันมีความหมายว่าในฟิสิกส์เนี่ยสิ่งที่จะใช้แทนจำนวนนะครับไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับตัวอักษรก็สามารถใช้แทนจำนวนได้ในที่นี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่าอย่างตัวอย่างเนี่ยผมบอกว่าใช้ตัว t ก็คือ t ใหญ่เนี่ยครับก็คือเทระตัวเนี้ยนะครับต่อไปเนี่ยเราสามารถใช้ตัว t เนี่ยแทนนะครับแทนตัว10กำลัง12ได้คือมันมีค่าเทียบเท่ากันนะครับในฟิสิกส์เนี่ยตัวอักษรก็สามารถแสดงถึงจำนวนได้นะครับทำนองเดียวกันครับตัวกิโลอย่างเงี้ยนะครับก็คือตัว k เล็กเราก็บอกว่าอย่างในตารางเนี่ยตัวกิโลคือตัว k เล็กซึ่งหมายถึง10กำลัง3มันจะหมายความว่าตัว k เนี่ยนะครับซึ่งต่อไปเป็นคำนำหน้าหน่วยเนี่ยมันสามารถใช้แทนเลข10กำลัง3ได้ครับมันเทียบเท่ากันเลยครับคุณสามารถจะเปลี่ยนจาก k ไปเป็น10กำลัง3หรือคุณเจอ10กำลัง3จะเปลี่ยนกลับเป็น k ก็ได้ครับนี่คือหลักการที่สำคัญนะครับในฟิสิกส์นะครับจำนวนไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นตัวเลขอย่างเดียวครับตัวอักษรก็มีค่าเป็นจำนวนได้นี่คือส่วนแรกนะครับที่ผมอยากจะเน้นส่วนที่2คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าในฟิสิกส์เราเนี่ยเราจะใช้อักษรนะครับตัวอักษรแทนปริมาณต่างๆอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้แล้วตอนนี้เราก็จะมีการใช้ตัวอักษรแทนคำนำหน้าหน่วยอีกนะครับเพราะงั้นตัวอักษรของเราเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดครับแต่ว่าปริมาณรวมไปถึงหน่วยสิ่งต่างๆเหล่านี้มีจำนวนมากและมากกว่าจำนวนตัวอักษรครับมีหลายครั้งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ตัวอักษรซ้ำกันยกตัวอย่างเช่นนะครับดูที่มุมล่างทางขวานะครับผมยกตัวอย่างให้คุณดูนะครับสมมุติก่อนหน้านี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่าเรามีการใช้ตัวอักษรเป็นตัว m เล็กครับ
ก่อนหน้านี้ตอนเรื่องหน่วยเนี่ยปรากฏว่าตัว m เล็กของเราเนี่ยแทนด้วยตัวแทนหน่วยเมตรครับซึ่งเราก็ใช้เป็นตัว m พอมาตอนนี้นะครับคุณดูในตารางตรงตัว m เล็กก็คือตรงมิลลิครับมิลลินะตัวในตารางก็คือตรงนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่าตัวมิลลิเนี่ยซึ่งเป็นคำนำหน้าหน่วยนะครับเราก็แทนด้วยตัว m อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาทางด้านล่างนะครับคุณจะพบว่าตัว m เนี่ยตอนนี้เราก็ใช้แทนคำนำหน้าหน่วยก็คือคำว่ามิลลิครับซึ่งก็ใช้ m อีกเหมือนกันคุณจะพบว่ามันซ้ำกันครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ m ใน m ในกรณีของหน่วยเป็นเมตรครับ m ในกรณีของคำนำหน้าหน่วยคือมิลลิเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะเจออย่างนี้บ่อยก็คือเราจะมีการใช้ตัวอักษรแล้วมันแทนปริมาณหรือแทนจำนวนต่างๆแล้วมันซ้ำกันครับวิธีการก็คือคุณจะต้องดูความหมายในขณะนั้นประกอบแล้วคุณจะบอกได้ว่าอย่างกรณี m เนี่ยคุณดูความหมายในขณะนั้นประกอบคุณจะบอกได้ว่าตอนนั้นมันควรจะเป็นเมตรหรือมันควรจะเป็นมิลลิครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังแล้วเดี๋ยวจะมีการยกตัวอย่างตอนที่ทำจริงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้คุณสังเกตนะครับเวลาคุณทำไปเนี่ยคุณจะได้ไม่สับสนว่าทำไมตรงนี้มันเป็นตัวอักษรนี้ตัวนี้เป็นตัวอักษรนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้คุณก็ได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับหน่วยแล้วก็ระบบหน่วยในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วคุณก็จะเห็นได้ว่านะครับอย่างที่เราพูดมานะเราจะเน้นที่หน่วยในระบบ SI ครับและจุดสำคัญของหน่วยในระบบ SI ก็คือว่าเราสามารถจะเปลี่ยนหน่วยให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้ด้วยการใช้ตัวคำนำหน้าหน่วยครับนะครับทีนี้ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ยังเกี่ยวข้องกับในส่วนแรกของบทเรียนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหน่วยแล้วก็การเปลี่ยนหน่วยในหัวข้อต่อไปคือหัวข้อ 1.3 เนี่ยผมจะแสดงให้คุณดูวิธีการเปลี่ยนหน่วยครับว่าเราจะเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งเนี่ยทำยังไงนะครับคุณจะพบว่ามันง่ายมากเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อ 1.3 กันครับหลังจากที่คุณได้รู้จักหน่วยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาที่หัวข้อ 1.3 เรื่องการเปลี่ยนหน่วยครับก่อนอื่นเนี่ยมาดูความจำเป็นก่อนว่าทำไมเราถึงต้องมีการเปลี่ยนหน่วยผมยกตัวอย่างให้คุณดูง่ายๆนะครับสมมุติว่าคุณต้องไปวัดความยาวของวัตถุมานะครับมีวัตถุอยู่2อันนะครับคุณไปวัดความยาวมาปรากฏว่าคุณไปวัดความยาวมาของวัตถุอันที่1นะครับไปวัดออกมาได้40เซนครับอันนี้คือคุณใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรปรากฏว่าอีกวัตถุหนึ่งคุณไปวัดมาดันไปวัดมาอีกหน่วยหนึ่งครับเป็นหน่วยนิ้วครับได้ออกมาเป็น17นิ้วคราวนี้เกิดมีคนมาถามคุณว่า2วัตถุเนี่ย40เซนกับ17นิ้วเนี่ยวัตถุไหนยาวกว่ากันครับปรากฏว่าคุณตอบไม่ได้ครับเพราะมันอยู่บนมาตรฐานอ้างอิงคนละมาตรฐานกันหน้าที่ของคุณก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนนะครับจากหน่วยหนึ่งให้เป็นหน่วยหนึ่งอย่างเช่นคุณอาจจะเปลี่ยนจากหน่วยนิ้วเนี่ยให้เป็นหน่วยเซนนะครับผมก็ไปลองคำนวณมาให้คุณดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกันปรากฏว่าคุณเปลี่ยน17นิ้วเนี่ยให้เป็นหน่วยเซนได้ออกมาเท่ากับนะครับ43เซนติเมตรครับพอออกมาเป็น43เซนติเมตรปุ๊บคุณจะพบว่าคุณตอบได้เลยครับว่าวัตถุที่2ยาวกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่บนหน่วยเดียวกันแล้วคุณก็สามารถจะเปรียบเทียบกันได้ว่าใครมากกว่าน้อยกว่านี่ก็คือความจำเป็นอย่างหนึ่งความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับมันมีกรณีที่นะครับเรามีการใช้หน่วยผสมกันในการวัดปริมาณเดียวกันอย่างเช่นคุณทำการวัดพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าคุณมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งปรากฏว่าคุณไปวัดด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับได้ออกมาโดยวัดในหน่วยฟุตได้ออกมาเท่ากับ9ฟุตแล้วคุณไปวัดอีกด้านหนึ่งครับนะปรากฏว่าเป็นด้านยาวได้ออกมา5เมตรครับอย่างเงี้ยนะครับปรากฏว่าคุณวัดความยาวเหมือนกันนะครับแล้วเป็นวัตถุเดียวกันแต่คุณดันไปใช้หน่วยคนละหน่วยเสร็จแล้วพอคุณต้องการหาพื้นที่ครับพื้นที่ของตัวแผ่นสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยนะครับก็จะใช้กว้างคูณยาวมันก็จะเท่ากับการเอา9ฟุตที่คุณวัดได้นะครับคูณกับ5เมตรคุณก็เลยต้องไปเขียนเป็นอย่างนี้ครับ9ฟุตแล้วก็คูณกับ5เมตรซึ่งการเขียนแบบนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์ครับสาเหตุเนื่องจากว่าคุณวัดปริมาณเดียวกันแต่ว่าใช้หน่วยคนละประเภทกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือคุณควรจะใช้หน่วยเดียวกันในการวัดปริมาณประเภทเดียวกันคุณอาจจะใช้หน่วยฟุตเหมือนกันก็ได้ใช้ตรงนี้เป็นฟุตหรือคุณใช้เป็นเมตรเหมือนกันก็ได้ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นหน่วยเมตรมันก็จะมีประโยชน์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหน่วยจึงเป็นสิ่งพื้นฐานที่เราจำเป็นจะต้องทำอยู่เสมอแล้วก็นะครับเวลาคุณสอบเนี่ย
ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเขาจะไม่ออกข้อสอบตรงๆว่ามีปริมาณนี้ในหน่วยนี้ให้คุณเปลี่ยนเป็นปริมาณอื่นให้คุณเปลี่ยนเป็นปริมาณในหน่วยอื่นอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ออกข้อสอบแบบนี้ครับเพราะมันง่ายเกินไปแต่เขาจะแทรกอยู่ในส่วนต่างๆของการคำนวณครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยสมมตินะว่าเขาต้องการให้คุณหาพื้นที่ยกตัวอย่างนะครับแทนที่เขาจะให้เป็นหน่วยเมตรเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเขากลับให้เป็นหน่วยเมตรกับหน่วยฟุตแล้วตัวเลือกอาจจะเป็นหน่วยเมตรอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับคุณก็จะต้องทำการเปลี่ยนจากหน่วยฟุตเป็นหน่วยเมตรโดยปริยายครับถึงเขาจะไม่บอกให้คุณทำคุณก็ต้องทำเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะครับการเปลี่ยนหน่วยมันจะแทรกอยู่ในทุกๆบทจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับโอเคคราวนี้คุณก็เห็นแล้วว่าเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนหน่วยมาดูหลักการครับหลักการในการเปลี่ยนหน่วยก็คือว่าตัวหน่วยเนี่ยจริงๆมันเป็นภาษาที่เราใช้เท่านั้นเองครับอย่างตัวเซนติเมตรอย่างเงี้ยนะครับตัวนิ้วนะครับตัวเมตรตัวฟุตมันเป็นเพียงภาษาครับมันเป็นภาษาที่เกิดจากมาตรฐานอ้างอิงต่างกันใช้แทนปริมาณส่วนเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับปริมาณของเดิมเนี่ยมันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงครับยกตัวอย่างนะครับให้คุณเห็นภาพรวมง่ายๆอย่างเช่นสมมุติว่าผมมีวัตถุนะครับก็คือเป็นเชือกก็ได้เหมือนเดิมนะครับมีเชือกอยู่เส้นหนึ่งจากนั้นเชือกที่ว่านี้เนี่ยผมก็ต้องการวัดความยาวมันครับผมต้องการวัดความยาวมันเราก็อาจจะมีการวัดความยาวบนหน่วยนะครับหลายหน่วยอย่างเช่นผมวัดความยาวเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับมันได้ออกมาเท่ากับ100เซนติเมตรสมมุตินะจากนั้นเนี่ยพอผมไปวัดความยาวด้วยอีกหน่วยหนึ่งเสร็จปุ๊บผมก็เอาไม้เมตรมาวัดปรากฏว่าตัวเชือกที่ว่าเนี่ยยาว1เมตรพอดีเลยครับคุณจะเห็นได้ว่าถ้าคุณใช้ตัวเซนติเมตรนะครับมันก็จะได้100เซนซึ่งก็หมายถึงเชือกเส้นนี้ครับพอคุณใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับคุณไปวัดได้1เมตรครับมันก็หมายถึงความยาวของเชือกเส้นเดียวกันคุณจะเห็นได้ว่า100เซนติเมตรกับ1เมตรเนี่ยนะครับเขียนไม่เหมือนกันครับนั่นคือภาษาต่างกันแต่มันแทนปริมาณทางฟิสิกส์ที่เป็นปริมาณเดียวกันหรือก็คือความยาวมันเท่ากันนั่นหมายความว่าผมสามารถเขียนได้ครับว่า100เซนติเมตรกับ1เมตรเนี่ยเป็นปริมาณเดียวกันก็คือเท่ากันครับเพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากหน่วย100เซนติเมตรนะครับเป็นหน่วย1เมตรสมมุตินะมันก็คือการเปลี่ยนภาษาจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งโดยที่ปริมาณทางฟิสิกส์จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงครับนี่คือหลักการสำคัญของเราเลยนะครับแต่ว่าคุณต้องระมัดระวังนะในฟิสิกส์กับในคณิตศาสตร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับคุณเขียน100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรเนี่ยถูกต้องนะครับถูกต้องแน่นอนไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ถ้าคุณไปอยู่ในคณิตศาสตร์นะครับคุณไปเขียนว่า100นะครับเท่ากับ1อย่างนี้ไม่ถูกนะครับในคณิตศาสตร์100กับ1เนี่ยไม่เท่ากันแต่ในฟิสิกส์เนี่ยพอคุณเติมหน่วยเซนติเมตรเข้าไปเติมหน่วยเมตรเข้าไป100เซนติเมตรกับ1เมตรเท่ากันเพราะฉะนั้นการที่เป็นจำนวนเดียวกันในฟิสิกส์กับในคณิตศาสตร์จะต่างกันนะครับนี่คือส่วนสำคัญโอเคนะครับทีนี้คุณก็คงจะพอมองเห็นตัวนี้แล้วนะครับนี่คือตัวคอนเซปต์หลักของเราเลยก็คือว่าพอคุณจะเปลี่ยนหน่วยก็คือการเปลี่ยนภาษาครับโดยที่ปริมาณทางฟิสิกส์นั้นๆเนี่ยจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนหน่วยก็คืออะไรก็คือวิธีการก็คือเราจะต้องทำการเปลี่ยนภาษาไปก็คือเปลี่ยนหน่วยไปนะครับโดยต้องไม่ทำให้ปริมาณนั้นๆเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนคืออะไรคุณมาดูตัวอย่างผมยกตัวอย่างทางด้านขวาอีกนะครับเพื่อให้คุณมองเห็นภาพนะเดี๋ยวพอคุณเห็นคอนเซปต์ปุ๊บเดี๋ยวคุณจะทำได้ง่ายๆนะครับสมมุติก็เหมือนเดิมครับผมก็มีวัตถุนะครับซึ่งมีเป็นเชือกเหมือนเดิมแล้วจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะทำการวัดความยาวครับนะสมมุติว่าผมทำการวัดความยาวครั้งแรกในหน่วยเซนติเมตรนะครับมันก็จะได้ออกมาเท่ากับ100เซนติเมตรนะครับแล้วก็ผมวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวัดในหน่วยเมตรก็ปรากฏว่ามันจะได้ความยาวของเชือกเส้นเดียวกันเนี่ยคือ1เมตรทีนี้คุณมาดูไอเดียสำคัญตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราวัดได้100เซนติเมตรเนี่ยนะครับก็คือแบบนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนภาษาตัวนี้ไปนะครับโดยที่ปริมาณของมันไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยวิธีการของเราก็คือเราจะเอาเลข1ไปคูณครับผมลองตรงนี้100เซนติเมตรนะครับผมเอาเลข1ไปคูณปุ๊บ
คุณจะพบว่ามันก็จะออกมาเท่ากับ100เซนติเมตรเหมือนเดิมก็คือปริมาณไม่เปลี่ยนอย่าเพิ่งไปงงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเลข1คืออะไรทำนองเดียวกันครับถ้าคุณมีของเดิมเป็นหน่วยเมตรนะครับคุณจะเปลี่ยนภาษาไปแล้วปริมาณไม่เปลี่ยนคุณก็จะเอาเลข1มาคูณครับปริมาณก็เท่าเดิมก็คือ1เมตรนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นในช่วงแรกก็คือว่าในการที่เดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนภาษานะครับก็คือเราจะใช้เลข1ครับเราจะเอาเลข1เนี่ยมาคูณกับตัวเดิมแล้วมันจะทำให้สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยภาษาหรือตัวอักษรที่เขียนเปลี่ยนไปนะครับมันจะแทนปริมาณทางฟิสิกส์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นเลข1คือหัวใจของการเปลี่ยนหน่วยเรามาดูเลข1กันครับว่าเลข1ในฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวขอที่ว่างๆตรงเนี้ยมุมล่างขวาเนี่ยผมขอเขียนเลข1ให้ดูนะครับเลข1ในฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยเราจะมีอยู่2ประเภทนะครับผมขอแบ่งพื้นที่จะได้ชัดๆเลยนะครับประเภทที่1นะครับคุณดูนะผมจะแบ่งให้ชัดๆนะครับประเภทที่1จะเป็นเลข1จากหน่วย2หน่วยครับนะครับเลข1จาก2หน่วยที่ต่างกันยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเราทราบมาแล้วนะครับสมมติว่าเราต้องทราบสมมติว่าเราทราบมาก่อนแล้วนะครับว่า1ฟุตนะครับ1ฟุตเท่ากับ12นิ้วโอเคไหมครับอันนี้เราน่าจะทราบนะครับสมมุตินะครับว่าคุณมีวัตถุอยู่วัตถุหนึ่งแล้วพอจะวัดความยาวเนี่ยคุณไปวัดความยาวในหน่วยฟุตแล้วได้ความยาวเท่ากับ1ฟุตนะครับจากนั้นวัตถุเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณไปวัดในหน่วยนิ้วนะครับคุณจะพบว่ามันจะได้ความยาว12นิ้วเพราะฉะนั้น1ฟุตกับ12นิ้วเนี่ยมันจะเท่ากันเพราะมันแทนวัตถุที่มีความยาวเดียวกันนะครับคุณจะพบว่าทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยคือปริมาณที่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเอานะครับผมเอา1ฟุตตั้งนะครับแล้วก็หารด้วย12นิ้วมันก็หมายความว่าผมเอาจำนวนที่ปริมาณที่มีจำนวนเท่ากันนะครับหารกันมันก็จะต้องมีค่าเท่ากับ1ครับเปรียบเทียบได้นะครับเปรียบเทียบได้สมมุติว่าผมขอขยับลงมานะครับเปรียบเทียบได้กับในคณิตศาสตร์อย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีเลขนะครับ1/2นะครับ1/2นะครับกับอีกเลขหนึ่งคือ0.5คุณจะเห็นได้ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปริมาณเป็นจำนวนเป็นปริมาณที่มีจำนวนเท่ากัน1/2กับ0.5เนี่ยเท่ากันเอามาเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ1เห็นไหมครับแบบนี้ทำนองเดียวกันครับในฟิสิกส์1ฟุตกับ12นิ้วเนี่ยก็จะแทนนะครับปริมาณที่มีจำนวนเท่ากันเพราะงั้นพอผมเอามาหารกันหรือเขียนในรูปเศษส่วนแบบนี้เนี่ยมันย่อมมีค่าเท่ากับ1ครับในทำนองเดียวกันผมสลับบนล่างกันนะครับก็คือผมเอา12นิ้วเป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วย1ฟุตมันก็คือ1เหมือนกันครับเพราะว่ามันเอาปริมาณที่มีจำนวนเท่ากันเนี่ยหารกันก็จะเป็น1ตัวสัดส่วนตรงเนี้ยนะครับก็คือ1ฟุตหาร12นิ้วหรือจะเป็น12นิ้วหาร1ฟุตตรงเนี้ยนะครับเราเรียกชื่อว่าตัวประกอบการเปลี่ยนครับนะเรียกชื่อว่าตัวประกอบการเปลี่ยนที่ว่านี้ก็คือการเปลี่ยนหน่วยเดี๋ยวเราไปดูว่าใช้ยังไงนะครับตัวประกอบการเปลี่ยนอย่างนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่าตัวประกอบการเปลี่ยนเพื่อให้คุณเห็นก่อนว่าเลข1จาก2หน่วยที่มันต่างกันอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบไหนบ้างผมยกตัวอย่างให้คุณดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันสมมุติว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าตัวเลขนี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่ามันหาได้คุณไปกดใน Google เอาก็ได้นะครับก็คือว่าคุณจะหาได้ว่า1ฟุตนะครับ1ฟุตมันจะเท่ากับในหน่วยเมตรก็คือ0.305เมตรคุณจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างหน่วย2หน่วยที่ต่างกันนะครับระหว่างหน่วยฟุตกับหน่วยเมตรคุณจะเห็นได้ว่าผมเขียนตรงนี้นะคุณจะเข้าใจเองเลยว่าตรงนี้คือหน่วยเมตรครับไม่ใช่มิลลินะครับโอเคนะเพราะงั้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเริ่มต้นจากการดูความหมายประกอบไปนะครับตรงนี้เนี่ยพอเราทราบว่า1ฟุตเท่ากับ0.305เมตรคุณจะสามารถเขียนตัวประกอบการเปลี่ยนระหว่าง2หน่วยนี้ได้ครับก็คือคุณเอา1ฟุตตั้ง
แล้วก็หารด้วย 0.305 เมตรต้องมีหน่วยตามไปหมดนะครับคุณจะไปเขียน1หารด้วย 0.305 อย่างนี้ไม่ได้นะครับมันไม่เท่ากัน1แต่ว่าพอคุณใส่หน่วยฟุตกับหน่วยเมตรเข้าไปปุ๊บอันนี้หารกันแล้วเท่ากับ1ซึ่งคุณจะสลับบนล่างกันก็ได้ก็คือ 0.305 เมตรแล้วหารด้วย1ฟุตตัวนี้ก็คือเลข1เหมือนกันครับและทั้งก้อนนี้ก็คือตัวประกอบการเปลี่ยนระหว่างหน่วยฟุตกับหน่วยเมตรนะครับเขียนให้ดูก่อนไม่ต้องไปท่องมันนะครับอันนี้ผมเขียนให้ดูก่อนว่าเลข1มันเป็นยังไงโอเคนะครับอันนี้ก็คือเลข1ในรูปแบบแรกครับคือเลข1จากหน่วย2หน่วยที่ต่างกันนี่คือเลข1ในฟิสิกส์นะครับอย่าลืมนะว่าเลข1เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญในการเปลี่ยนหน่วยของเราแล้วมันมี2ประเภทครับอันนี้คือประเภทที่1เรามาดูประเภทที่2ครับประเภทที่2ก็ขอเขียนที่ด้านล่างนะครับประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นเลข1ในฟิสิกส์เนี่ยแหละนะครับแต่เป็นเลข1จากตัวคำนำหน้าหน่วยก็คือจากตัวprefix นะครับ prefix เรามาดูว่าเลข1จาก prefix เนี่ยเป็นยังไงนะครับคุณต้องไม่ลืมว่าตอนที่เราพูดถึงคำนำหน้าหน่วยหรือ prefix เนี่ยนะครับเราสามารถแสดงหรือแทนนะครับจำนวนนะครับของปริมาณ1ได้โดยการใช้ตัวอักษรครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลขอย่างเดียวผมขอขยับขึ้นไปนะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นี้เนี่ยผมยกตัวอย่างไปหลายตัวนะครับเราก็จะค่อยๆคุ้นเคยนะครับยกตัวอย่างเช่นก็คือตัว k นะครับตัว k เนี่ยก็คือตัวกิโลนะครับหลานว่ากิโลมันจะแทน10กำลัง3ครับตัวนี้ก็คือตัวกิโลนะครับผมเขียนกำกับเอาไว้แรกๆนะเดี๋ยวคุณก็จะชินตัวกิโลตัวนี้มีความหมายว่านะครับตัว k นะครับในคำนำหน้าหน่วยเนี่ยมันเทียบเท่าได้กับเลข10กำลัง3เลยครับคุณสามารถจะแทนกันได้ระหว่าง2ตัวนี้ทำนองเดียวกันผมยกตัวอย่างให้ดูอีก2ตัวนะครับตัว m นะครับตัวนี้ก็คือมิลลิครับก็จะแทนด้วย10กำลังลบ3จะเห็นได้ว่าตอนนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้คือมิลลินะไม่ใช่เมตรนะครับมันก็จะเขียนในลักษณะเทียบเท่ากันได้ว่าตัว m เนี่ยก็เทียบเท่าได้กับเลข10กำลังลบ3ครับและตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือตัวไมโครนะครับก็คือตัวมิลตัวนี้ไมโครนะครับมันก็จะแทนด้วยเลข10กำลังลบ6ครับตัวนี้อ่านว่าไมโครนะครับแล้วเราก็เขียนให้มันเทียบเท่ากันได้ว่านะครับตัวนี้ตัวมิลนะครับไมโครก็คือเทียบเท่ากับ10กำลังลบ6ครับโอเคนะคราวนี้ผมจะแสดงเลข1ให้คุณดูครับว่าเลข1จากตัวคำนำหน้าหน่วยเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ขอเป็นที่ทางด้านขวามือเล็กๆทางขวามือนี้แล้วกันนะครับเนื่องจากตัว k เนี่ยนะครับตัว k มันคือ10กำลัง3นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเอา k เนี่ยแล้วก็หารด้วย10กำลัง3คุณจะพบว่าตัว k เนี่ยตัว k ตัวนี้นะครับมันก็คือ10กำลัง3ครับเพราะฉะนั้นผมสามารถจะเขียนอย่างนี้ได้ครับตัว k ก็คือ10กำลัง3แล้วก็หารด้วย10กำลัง3มันก็คือ1ครับคุณจะเห็นได้ว่าก้อนนี้ครับคือเลข1ของเราครับก้อนนี้คือเลข1ในฟิสิกส์เป็นเลข1ที่เกิดจากคำนำหน้าหน่วยในทำนองเดียวกันนะครับคุณอาจจะเขียนเลข1อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับตัว k ตัวเนี้ยตัวนี้10กำลัง3คุณเอาขึ้นไปข้างบนก็เป็น10กำลังลบ3แบบนี้ก็ได้นะครับลองดูก็เขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ k แล้วคุณก็ไปคูณด้วย10กำลังลบ3ตัวนี้ก็เป็น1ก็เหมือนกันเพราะว่าตัว k ตัวนี้ก็คือ10กำลัง3นะครับแล้วก็คูณด้วย10กำลังลบ3เห็นไหมครับมันก็เวลาคูณกันเลขฐานเดียวกันนะครับก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันก็เป็น3บวกกับลบ3ก็จะได้0นะครับ10กำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1เห็นไหมครับก้อนนี้ก็คือเลข1ในฟิสิกส์ของเราอีกเหมือนกันครับคุณจะใช้เลข1ที่เป็นรูปเศษส่วนแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะผมชอบแบบนี้แล้วกันแล้วแต่คุณชอบนะครับคุณชอบเศษส่วนก็ได้ตรงไปตรงมาผมชอบแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าที่ชอบแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าอยากจะเขียนอยู่บนบรรทัดเดียวกันนะครับแต่คุณเขียนแบบนี้ก็เป็นเศษส่วนแค่นั้นเองไม่ต่างอะไรกันนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือเลข1อีก2ตัวที่เหลือคุณก็น่าจะเขียนได้นะครับก็คือมิลลิกับไมโครผมเขียนให้ดูเลยแล้วกันนะครับเขียนเร็วๆนะตัวมิลลิก็คือตัว m เห็นไหม m เนี่ยคือ10กำลังลบ3นะครับคุณเอา10กำลังลบ3ไปหารอันนี้ก็1นะครับหรือไม่ก็คุณตัว m เนี่ย10กำลังลบ3ใช่ไหมครับคุณคูณกับเลข10กำลัง3ครับก็คือถ้าตัวนี้เป็นลบคุณก็เอาตัวบวกมาคูณครับตัวพวกนี้ก็จะเป็น1ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้
นะครับก็คือเลข1ที่เกิดจากตัวมิลลิและทำนองเดียวกันครับสำหรับไมโครก็คือตัวมิลนะครับคือ10กำลังลบ6คุณก็เอา10กำลังลบ6ไปหารครับตัวเดียวกันหารกันก็เป็น1หรือไม่ก็คุณเอาขึ้นไปคูณครับก็ตัวนี้10กำลังลบ6คุณก็ไปคูณด้วย10กำลัง6นะครับเป็นเลขชี้กำลังที่มีเครื่องหมายบวกลบตรงกันข้ามกันตัวนี้ก็จะได้1ครับเห็นไหมนี่ก็คือเลข1ในฟิสิกส์ครับเป็นเลข1แบบที่2นะครับแบบแรกคือมาจากหน่วยที่ต่างกันแบบที่2นี่มาจากคำนำหน้าหน่วยหรือก็คือ prefix ครับคราวนี้ตอนนี้คุณรู้จักเลข1แล้วนะผมก็จะแสดงวิธีการเปลี่ยนหน่วยให้คุณดูอยู่บนพื้นฐานนะครับว่าผมเชื่อว่าคุณเรียนมาถึงตอนนี้เนี่ยคุณต้องบวกลบคูณหารเลขเป็นนะครับอันนี้เด็กประถมก็ทำเป็นและคุณสามารถจัดการกับเลขฐาน10นะครับก็คือ10ยกกำลังคือเลขยกกำลังนะครับที่คูณหรือหารกันอยู่ได้นะครับแค่นี้เองผมต้องการแค่นี้นะครับความสามารถทางคณิตศาสตร์แค่นี้แล้วคุณจะเปลี่ยนหน่วยได้ทุกรูปแบบนะครับโอเคผมขอขยับลงไปเพื่อจะแสดงตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วยนะครับก็ขึ้นหน้า2กันเลยผมจะแสดงตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วยให้คุณดู2ตัวอย่างเป็นคอนเซปต์ง่ายๆนะครับโดยที่2ตัวอย่างที่ว่านี้เนี่ยเราก็จะใช้เลข1นะครับ2แบบที่1ก็คือเลข1จากหน่วยที่ต่างกันอันนี้จะเป็นตัวอย่างแรกตัวอย่างที่2ก็จะเป็นการใช้เลข1จากคำนำหน้าหน่วยนะครับโอเคเรามาเริ่มดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยครับนะตัวอย่างแรกเนี่ยเราก็ใช้จากที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่นะครับซึ่งการหาพื้นที่แล้วปรากฏว่าเราไปวัดความกว้างกับความยาวคนละหน่วยกันก็คือว่าเรามีตัวพื้นที่อยู่นะครับแล้วเราดันไปวัดนะครับความกว้างได้ออกมา9ฟุตแต่ดันไปวัดความยาวอีกหน่วยหนึ่งครับได้ออกมา5เมตรเราอยากจะหาพื้นที่ครับนะโดยที่เราต้องการหาพื้นที่ให้มันอยู่ในหน่วยเดียวกันนะครับอาจจะเป็นหน่วยเมตรเหมือนกันหรือหน่วยฟุตเหมือนกันก็ได้ซึ่งผมจะทำให้ดูทั้ง2แบบหลักการอย่าลืมนะครับเราจะเอาเลข1คูณเข้าไปกับปริมาณเดิมแล้วเปลี่ยนภาษาไปครับแต่ปริมาณมันจะไม่เปลี่ยนเพราะเราเอาเลข1เข้าไปคูณนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นผมเริ่มต้นจากการเขียนตัวสมการของพื้นที่ก่อนนะครับตัวพื้นที่เนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับสำหรับกรณีพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะใช้กว้างคูณกับยาวครับในที่นี้นะครับกว้างของเราก็คือ9ฟุตครับนะยาวของเราก็คือ5เมตรคืออันนี้เราพอเดาออกนะว่า9ฟุตกับ5เมตรใครยาวกว่ากันนะครับคุณน่าจะพอเดาได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเราได้ความสัมพันธ์ของตัวพื้นที่ออกมาผมเขียนย่อๆเป็นพอทอแล้วกันนะพื้นที่ครับผมทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเอาไปใช้อะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันดันเขียนอยู่บนคนละหน่วยกันเราจะเริ่มจากการเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ครับให้เป็นหน่วยเมตรเหมือนกันแล้วกันนะครับเป็นหน่วยเมตรก็เริ่มต้นเราจะเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรเหมือนกันนะครับเราจะใช้หน่วยเมตรนะครับใช้หน่วยเมตรเราจะเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรก่อนอื่นเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการเปลี่ยนหน่วยระหว่างหน่วยเมตรกับหน่วยฟุตคุณจะพบว่ามันเป็นหน่วยที่คนละหน่วยกันนะครับมาจากคนละหน่วยกันคุณก็ต้องเริ่มจากการหาความสัมพันธ์ระหว่าง2หน่วยนี้ครับระหว่างหน่วยฟุตกับหน่วยเมตรก่อนก็เมื่อกี้นี้ผมเกริ่นเอาไว้แล้วนะครับว่า1ฟุตนะครับ1ฟุตนะครับเท่ากับเดี๋ยวนะครับนิดนึงนะครับ1ฟุตเท่ากับ0.305เมตรครับอย่างนี้นะครับจากนั้นคุณก็จะเขียนเลข1ในฟิสิกส์ซึ่งก็เรียกว่าตัวประกอบการเปลี่ยนได้ว่านะครับคุณเอา1ฟุตหารด้วย0.305เมตรหรือคุณจะเอา0.305เมตรหารด้วย1ฟุตก็ได้ครับพวกนี้คือตัวประกอบการเปลี่ยนนะครับจะเท่ากับ1โอเคนะจากนั้นผมก็มาเปลี่ยนหน่วยต่อทางด้านขวามือนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรนะครับเพราะฉะนั้นทำตามนี้คุณดูตามไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจะทำให้ดูเลยก็คือพื้นที่นะครับที่เราจะหาของเดิมเนี่ยก็คือ9ฟุตครับแล้วก็คูณกับ5เมตร
อันนี้ก็คือปริมาณที่เราหามาได้นะเราจะต้องทำให้ปริมาณนี้ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนทำยังไงแล้วก็ต้องเอาเลข1มาคูณทีนี้เราจะเอาเลข1มาคูณเป้าหมายของเราคือเราไม่ต้องการให้มีหน่วยฟุตครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรทั้งหมดเราก็จะต้องเอาหน่วยฟุตออกไปเพราะงั้นผมก็จะจัดการเกี่ยวกับตัวฟุตนี่นะครับจัดการเกี่ยวกับตัวฟุตก็คืออะไรก็คือเรามี9ฟุตอยู่ครับตัวนี้9ฟุตนะครับเราต้องการให้ฟุตมันหายไปแต่ว่าปริมาณต้องไม่เปลี่ยนเพราะงั้นผมต้องคูณด้วยเลข1อย่างนี้ก่อนนะครับผมเขียนให้ดูละเอียดในขั้นตอนช่วงแรกๆนะคุณจะพบว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับนี่9ฟุตนี่5เมตรตัวนี้คูณด้วยเลข1ก็ไม่เปลี่ยนแปลงทีนี้เลข1ที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนจากฟุตให้เป็นเมตรคุณมาดูด้านล่างมุมล่างซ้ายครับเราก็จะมีตัวประกอบการเปลี่ยนอยู่2ตัวครับก็คือตัวนี้1ฟุตหารด้วย 0.305 เมตรหรือจะเอา 0.305 เมตรหารด้วย1ฟุตนะครับเราก็จะใช้ตัวที่2ครับก็คือตัวนี้นะครับ 0.305 เมตรแล้วหารด้วย1ฟุตทำไมเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันนะครับผมก็บอกว่าผมจะเอาเลข1เนี่ยเอามาคูณกับ9ฟุตครับแต่ว่าเลข1ที่ว่านี้ต้องมาจากหน่วย2หน่วยก็คือตัวประกอบการเปลี่ยนเราใช้ 0.305 เมตรแล้วก็หารด้วย1ฟุตตัวนี้คือตัวประกอบการเปลี่ยนซึ่งมีค่าเท่ากับ1แล้วก็คูณด้วย5เมตรคุณจะพบว่าทุกอย่างยังคงเท่าเดิมครับตัวนี้9ฟุตตัวนี้ก็ก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือเลข1ครับนะแรกๆผมเขียนให้ดูชัดๆก่อนนะทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะไม่มีอะไรเปลี่ยนจากนั้นหลักการต่อไปก็คือว่าหน่วยนะครับสามารถจะคูณหรือหารกันได้ครับนี่คือหลักการซึ่งมันเป็นจริงๆนะคุณจะเห็นได้ว่าเมื่อคุณมองที่ก้อนนี้นะครับคุณมองที่ก้อนนี้ปุ๊บคุณจะเห็นได้ว่าเรามีตัวหน่วยฟุตอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีหน่วยฟุตอยู่ด้านล่างก็หน่วยกับหน่วยก็ตัดกันไปครับเหมือนหารกันนะครับหน่วยสามารถคูณหารกันได้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจะเห็นได้ว่าหน่วยที่เหลือก็จะเหลือหน่วยเมตรนะครับกับหน่วยเมตรเห็นนะเพราะฉะนั้นคุณก็ทำการเปลี่ยนภาษามาเรียบร้อยแล้วแค่เขียนให้สวยๆครับเขียนให้สวยๆก็คืออะไรก็คือส่วนที่เป็นตัวเลขคุณก็เอามาจัดการกันครับส่วนที่เป็นหน่วยก็คือตัวอักษรคุณก็เอาไปรวมกันเพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะมีตามนี้นะครับก็คือมีเลข9นะครับแล้วก็คูณด้วย 0.305 คุณดูตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คูณด้วยเลขนี้ครับเลข5จากนั้นส่วนที่เป็นตัวอักษรก็คือมีตัว m ตัวที่1เห็นไหมครับตัว m ตัวที่2ก็จะมี m แล้วก็คูณกับ m ครับจากนั้นคุณก็แค่ไปกดเครื่องคิดเลขครับตัวนี้ไปกดเครื่องคิดเลขมาว่าได้เท่าไหร่นะครับผมก็ไปกดมาให้แล้วนะครับก็คือได้ออกมาเท่ากับ 13.7 ครับส่วนตัวนี้ครับตัวทางด้านขวามือนี่คือตัวที่น่าสนใจครับตัวเนี้ยก็คือ m คูณ m คุณจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้นะครับ m ก็คือเมตรนะ m ตัวหลังก็เมตรครับมันเป็นเมตรกับเมตรเราก็จะเขียนรวมกันเป็นเมตรยกกำลังสองใช้หลักการเดียวกันกับเรื่องของเลขยกกำลังในคณิตศาสตร์ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นคุณมี3แล้วคูณ3เราก็จะเขียนในรูปของเลขยกกำลังก็คือเขียนเป็น3ยกกำลังสองนะครับ5คูณ5ก็5กำลังสองm ก็คือเมตรคูณเมตรก็เมตรกำลังสองอย่างเงี้ยครับในภาษาไทยเราอ่านว่าตารางเมตรนะครับแต่ภาษาอังกฤษก็คือเมตรกำลังสองเนี่ยแหละนะครับเราก็เรียกเป็นเมตรกำลังสองง่ายๆเพราะฉะนั้นก็จะได้สุทธิออกมาเป็นแบบนี้ครับเรียบร้อยครับนี่คือพื้นที่ในหน่วยตารางเมตรครับนะคุณจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนหน่วยง่ายมากครับขอแค่คุณเข้าใจตัวหลักการนะแล้วก็สามารถคูณหารได้จัดการกับเรื่องเลข10ยกกำลังได้นะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับคุณก็จะเปลี่ยนหน่วยได้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือผมเปลี่ยนพื้นที่ให้อยู่ในหน่วยเมตรแล้วก็เพื่อจะให้คุณเห็นครบถ้วนเลยนะครับผมก็ขอขยับขึ้นไปนะจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยฟุตด้วยแล้วกันนะครับคุณจะได้เห็นครบเลยนะตอนนี้เราจะมาลองเปลี่ยนเป็นหน่วยฟุตมั่งคือหาพื้นที่เมื่อกี้นะครับแต่ว่าคราวนี้จะใช้เป็นหน่วยฟุตบ้างครับเวลาเปลี่ยนเป็นหน่วยฟุตก็คอนเซปต์ยังคงเหมือนเดิมนะผมเริ่มจากตัวพื้นที่ของเดิมนะครับพื้นที่ของเดิมตอนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันก็คือเท่ากับ9ฟุตนะครับแล้วก็คูณกับ5เมตรครับจากนั้นเนี่ยเราต้องการให้เป็นหน่วยฟุตนะครับเพราะงั้นไอ้ตัวเมตรเนี่ยเราไม่ต้องการนะครับเราจะเอามันออกไปเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนภาษาก็คือเปลี่ยนตรง5เมตรตรงตัว m เนี่ยออกไปวิธีการก็คือว่าผมก็จะเอาเลข1นะครับมาคูณตรง5เมตรครับเพื่อจะเปลี่ยนภาษาครับเอาเลข1มาคูณตรง5เมตรอย่างนี้เลข1ที่เราจะเอามาคูณตัวนี้เราจะเอาตัวไหนก็ต้องเอามาจากความสัมพันธ์ระหว่าง2หน่วยก็คือฟุตกับเมตรก็ที่เราเตรียมไว้แล้วครับก็ตรงหัวนี้เลย
เราจะเอาก้อนนี้ครับสาเหตุที่เราจะเอาก้อนนี้ก็เป็นเพราะว่าเรามีเมตรอยู่ข้างบนนะครับพอเราเอาก้อนนี้เข้าไปคูณก็คือเลข1เนี่ยมันจะมีเมตรอยู่ด้านล่างเมตรกับเมตรมันก็จะรวมกันกลายเป็น1นะครับตามที่เมื่อกี้นี้ผมบอกเอาไว้ว่าหน่วยสามารถจะคูณหารกันได้เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ครับ9 ฟุตเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเพราะเราไม่ต้องการไปยุ่งอะไรกับมันนะครับแล้วก็5 เมตรอันนี้ของเดิมคูณด้วยเลข1ครับเลข1ของเราคราวนี้ใช้1 ฟุตหารด้วย0.305แล้วก็หน่วยเมตรครับทุกอย่างยังคงเท่าเดิมหมดเลยเห็นไหมครับจากนั้นคุณก็บอกว่าหน่วยเมตรกับหน่วยเมตรสามารถจะหักล้างหายกันไปได้เหมือนหารกันแล้วก็เป็น1สุดที่แล้วคุณจะเหลือหน่วยฟุตกับหน่วยฟุตนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถเขียนพื้นที่ในหน่วยฟุตได้แล้วผมมาเขียนทางด้านขวาต่อแล้วกันนะครับเราก็จะได้ว่าพื้นที่นะครับในหน่วยฟุตของเราเนี่ยเราก็เหลือแค่ขั้นตอนการเขียนให้มันสวยๆก็คือเอาตัวเลขมารวมกันส่วนตัวอักษรก็ไปรวมกันครับตัวเลขคุณดูเลยนะก็จะมี9คูณ5นะครับคูณ1แล้วก็หารด้วย0.305นะครับตามนี้นะผมมาเขียนทางด้านขวามือนะครับก็คือ9คูณ5แล้วก็คูณ1แล้วก็หารด้วย0.305นี่คือส่วนของตัวเลขครับส่วนของตัวอักษรที่เป็นหน่วยก็คือฟุตเห็นไหมครับแล้วก็คูณเห็นไหมกับฟุตครับก็คือมาเขียนด้านขวานะครับหน่วยก็คือฟุตแล้วก็คูณกับฟุตครับจากนั้นคุณก็เขียนให้มันสวยๆให้มันกระชับนะครับคุณก็ไปกดเครื่องคิดเลขก้อนนี้เลยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับปรากฏว่าผมก็ไปกดมาให้ได้เท่ากับ148ครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับฟุตกับฟุตเนี่ยก็คล้ายๆกับเมตรคอนเซปต์เดียวกันปริมาณเดียวกันคูณกันก็เขียนเป็นยกกำลัง2นะครับก็คือเขียนแบบนี้จริงๆถ้าคุณจะเขียนเต็มรูปเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับยกกำลัง2เห็นไหมครับแต่ว่าเวลาเราเขียนจริงเนี่ยเราจะลดรูปครับคือเราจะไม่ใส่วงเล็บตัวนี้นะครับเราก็จะเขียนเป็นแบบนี้ครับก็คืออย่างนี้ฟุตกำลัง2แล้วก็อ่านว่าตารางฟุตเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปเจอตรงนี้นะครับเขียนอย่างเงี้ยฟุตกำลัง2อย่างนี้นะครับมันไม่ได้หมายถึงตัว f คูณกับ t กำลัง2แบบนี้นะครับไม่ใช่นะโอเคนะครับเข้าใจที่มานะโอเคครับเพราะงั้นผมก็มาเขียนตรงด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นตารางฟุตอย่างนี้ครับและนี่ก็คือพื้นที่ในหน่วยของฟุตครับในหน่วยของตารางฟุตนั่นเองเรียบร้อยคุณจะเห็นได้ว่าง่ายมากเลยพอคุณเข้าใจหลักการของการเปลี่ยนหน่วยนะครับแล้วก็รู้ว่าหลักการของเราคือใช้เลข1มาคูณนะครับแล้วคุณก็ทราบว่าเลข1ของเราในฟิสิกส์มีอะไรบ้างคุณก็จะสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ด้วยการคูณหารกันธรรมดาแบบนี้โอเคนะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งนะครับอันนี้ต้องใช้ตัวประกอบการเปลี่ยนนะครับเรามาดูตัวอย่างที่2กันครับตัวอย่างที่2นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่เราจะเกี่ยวข้องกับเลข1จากตัวคำนำหน้าหน่วยครับเราจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนง่ายๆนะครับทีนี้ไอ้ตรงการเปลี่ยนหน่วยตรงเนี้ยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับคำนำหน้าหน่วยในหนังสือเนี่ยผมเขียนไว้แบบหนึ่งก็คือใช้คล้ายๆกับเป็นตัวคำนำหน้าใช้คล้ายๆกับเป็นตัวประกอบการเปลี่ยนเหมือนกับกรณีที่ผ่านมาแต่ว่าจริงๆวิธีแบบนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันยากนะครับมันยุ่งยากแล้วก็พวกนี้ต้องใช้ common sense เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่า common sense ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นตอนนี้คุณก็ลืมอย่าเพิ่งไปดูในหนังสือมันนะครับดูตามไอเดียที่ผมจะเปลี่ยนใหม่ให้คุณดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นว่าในหนังสือที่เขียนเนี่ยทำไมถึงเขียนแบบนั้นแล้วมันยุ่งยากกว่ายังไงเพราะงั้นตอนนี้ดูที่วิดีโอนี้ก่อนนะครับสำหรับการเปลี่ยนหน่วยที่เกี่ยวข้องกับตัวคำนำหน้าหน่วยเนี่ยจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือว่าถ้าคุณมีตัวคำนำหน้าหน่วยอยู่แล้วคุณไม่อยากจะให้มันมีตัวนั้นนะครับคุณก็แทนด้วยค่าที่เป็นตัวเลขที่เทียบเท่ากันนะง่ายๆเลยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีความยาวของวัตถุอยู่อันนึงนะครับไปวัดมาว่าเท่ากับ200เซนติเมตรครับปรากฏว่าคุณอยากจะเปลี่ยนให้มันอยู่ในหน่วยเมตรคุณจะพบว่านะครับการเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรเนี่ยมันยังคงอยู่ในหน่วยเดียวกันนะสิ่งที่เปลี่ยนก็คือคำนำหน้าหน่วยนี่คือตัวอย่างที่2นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความนำหน้าหน่วยเราไม่ได้เปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งไปเป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับเป็นเพียงการเปลี่ยนตัวคำนำหน้าหน่วย
เพราะฉะนั้นวิธีการก็ง่ายๆครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนจากหน่วยเซนตินะครับตัว c นะเซนติมาเป็นหน่วยเมตรครับวิธีการเปลี่ยนก็คือเราต้องทำให้เราเปลี่ยนภาษาไปแต่ว่าปริมาณต้องไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงยังไงครับก็คือเรามีตัว200ตัวนี้อยู่ผมเขียนตามไปนะเดี๋ยวขออันนี้ครับเขียนตามไปนะครับ200นะครับแล้วเรามีตัวทีละตัวนะครับตัวนี้200นะครับเห็นไหมเท่าเดิมนะครับตัวต่อไปก็คือตัว m นะครับผมเขียนเอาไว้ก่อนเลยตัว m นะครับตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็คือตัว m เพราะฉะนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตัวต่อไปที่เหลือก็คือตัว c ครับตัว c เนี่ยเป็นคำนำหน้าหน่วยนะครับซึ่งหมายถึง10 กำลังลบ2ครับถ้าคุณไม่ต้องการให้มีตัวนี้คุณก็สามารถจะเปลี่ยนครับให้ใช้เป็นแบบตัวเลขแทนได้เลยครับเพราะมันเท่ากันครับคุณก็บอกว่ามันก็คือคูณครับก็10 กำลังลบ2ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยเห็นไหมครับด้านซ้ายกับด้านขวาแต่คุณเปลี่ยนภาษาไปครับเป็นภาษาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวคำนำหน้าหน่วยจากนั้นคุณก็แค่คูณเลขเหมือนที่เคยทำก็คือว่าตัวนี้200คูณกับ10 กำลังลบ2นะครับมันก็คือ200 10 กำลังลบ2ก็คือหารด้วย10 กำลัง2ก็คือหารด้วย100อย่างนี้นะครับแล้วก็เหลือตัว m ครับแล้วจากนั้นคุณก็คูณเลขตัดเลขกันนะครับก็เหลือเท่ากับ2เมตรครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับถ้าคุณจัดการกับเลข10ยกกำลังได้แค่นี้ก็ง่ายๆนะครับนี่คือส่วนแรกนะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคำนำหน้าหน่วยก็คือว่าถ้ามันมีคำนำหน้าหน่วยอยู่คุณไม่อยากจะเก็บตัวคำนำหน้าหน่วยนั้นเอาไว้คุณเอาออกไปคุณก็แทนด้วยจำนวนที่เทียบเท่ากันครับแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับที่ทำให้ดูคราวนี้ส่วนที่2ครับคือถ้าคุณต้องการเปลี่ยนจากคำนำหน้าหน่วยอันนึงไปเป็นอีกอันนึงนะครับเราก็จะต้องใช้เลข1เข้าไปแทนครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราจะใช้ตัวอย่างที่ต่อเนื่องกันไปเลยนะยกตัวอย่างก็คือว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราได้มาแล้วครับว่า200เซนติเมตรนะครับเราบอกว่าเราไม่อยากจะเอาไอ้เซนติเอาไว้นะเราเปลี่ยนหน่วยไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าได้ออกมาเป็น2เมตรครับอันนี้คือข้อสรุปจากด้านบนนะครับจากนั้นผมบอกว่าผมอยากจะจาก2เมตรเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเป็นหน่วยกิโลเมตรเห็นไหมครับยังเป็นเมตรเหมือนกันนะแต่มีคำว่ากิโลซึ่งเป็นคำนำหน้าหน่วยนะครับผมทำยังไงครับก็วิธีการก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างคุณจะต้องทำให้ปริมาณไม่ต่างกันครับก็คือแบบนี้ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะนี่เลข2นะครับเห็นไหมนี่ตัว m ถ้าคุณไม่อยากจะให้ปริมาณนี้เปลี่ยนแปลงคุณก็ต้องเอาเลข1มาคูณครับเลข1ที่จะเอามาคูณเนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับตัวคำนำหน้าหน่วยเนื่องจากว่าคุณต้องการให้มีคำว่ากิโลนะครับเราก็จะใช้ตัวคำนำหน้าหน่วยที่เกี่ยวข้องกับเลข1ก็คือตัว k นะครับผมก็บอกว่าเลข1ที่ว่านี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นตัว k ครับตัว k ที่ว่านี้คือ10 กำลัง3คุณก็เอา10 กำลัง3หารครับตัวนี้ทั้งก้อนนะครับทั้งก้อนผมใส่วงเล็บเอาไว้นะครับตัวนี้ทั้งก้อนก็คือเลข1ครับเห็นไหมก็คือเลข1นะแล้วตัวนี้ก็คือเลข2ของเดิมเห็นไหมครับและเพื่อให้เท่ากันของเดิมคุณก็ใส่ตัว m เข้าไปครับทุกอย่างเท่าเดิมเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมดูตามลูกศรไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเท่าเดิมนะครับนี่2เมตรนะครับ2เมตรตัวนี้เลข1ที่เกี่ยวข้องกับตัว k ก็คือกิโลที่คุณต้องการหาครับหรือนะครับผมขอขยับลงมานะครับหรือถ้าคุณไม่อยากใช้ในรูปนี้คุณก็เขียนเป็นแบบนี้ก็ได้เลข2นะครับอันนี้ของเดิมนะคุณต้องการใส่เลข1เข้าไปที่เกี่ยวข้องกับตัว k คุณก็ใส่เป็น k อย่างนี้แล้วก็คูณ10 กำลังลบ3ก็ได้ครับตัวนี้ k คือ10 กำลัง3คูณกับ10 กำลังลบ3ตัวนี้คือเลข1อีกเหมือนกันแล้วก็ตัว m อันนี้ของเดิมก็เหมือนกันครับได้ผลเหมือนกันนะครับอย่างนี้ตรงกันหมดทุกอย่างนะคอนเซปต์ของเราคือแบบนี้นะครับจากนั้นคุณก็จัดการตัวเลขกับตัวเลขครับตัวอักษรกับตัวอักษรตัวเลขของเราก็คืออะไรก็คือ2แล้วก็มีคูณด้วย10 กำลังลบ3ผมมาเขียนต่อทางด้านล่างนะครับก็จะได้ว่า2แล้วก็คูณกับ10 กำลังลบ3ครับจากนั้นคุณก็จะเห็นว่าเราก็จะเหลือตัว k กับตัว m นะครับเวลาเขียนเนี่ยคุณต้องเอา k ไว้ด้านหน้านะครับเพราะว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าคำนำหน้าหน่วยมันต้องอยู่หน้าหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปเขียนได้ว่าเป็น km อ่านว่ากิโลเมตรครับเรียบร้อยเราก็เลยได้ออกมาว่า200เซนติเมตรนะครับก็จะเท่ากับ2เมตรครับและเท่ากับ2คูณ10 กำลังลบ3
กิโลเมตรนะครับโอเคนะครับคุณน่าจะพอมองเห็นภาพนะว่าเราทำยังไงจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะตรงนี้ตรงส่วนตรงคุณดูตรงส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับสาเหตุที่ผมอยากจะชอบที่จะใช้เป็นรูปที่เขียนอยู่ในบรรทัดเดียวกันเพราะว่าพอเสร็จแล้วผมก็มาเขียนตรงนี้ได้เลยแต่ว่าผลไม่สิ่งที่ได้ไม่ต่างกันนะครับถ้าคุณจะใช้เป็นแบบนี้ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้คุณก็เอา10 กำลัง 3เนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเป็น10 กำลัง -3นะครับคุณใช้ไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณถนัดเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณเข้าใจแล้วมันก็ทำได้หมดเลยนะครับโอเคตอนนี้คุณก็น่าจะพอมองเห็นภาพแล้วนะครับทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าคุณเอาตรงส่วนของการเปลี่ยนหน่วยที่เกี่ยวข้องกับคำนำหน้าหน่วยเนี่ยไปเทียบกับในหนังสือเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ไอเดียแบบนี้นะครับผมจะใช้คอนเซปต์เหมือนคล้ายๆเดียวกันก็คือใช้ตัวประกอบการเปลี่ยนก็คือว่าสมมุติว่าคุณจะเปลี่ยนจากหน่วยเซนเป็นหน่วยเมตรเนี่ยผมขอที่โล่งๆที่มุมบนขวานี่แล้วกันนะครับคุณจะเปลี่ยนจากหน่วยเซนเป็นหน่วยเมตรเนี่ยคุณจะต้องไปจินตนาการแล้วรู้เอาเองครับว่า100 เซนเนี่ยเท่ากับ1 เมตรจากนั้นคุณก็ไปสร้างตัวประกอบการเปลี่ยนเหมือนที่ผ่านมาครับ100 เซนกับ1 เมตรเนี่ยเท่ากันคุณก็เป็น100 เซนอย่างนี้แล้วก็หารด้วย1 เมตรตัวนี้ก็คือเลข1หรือไม่ก็จะเอา1 เมตรหารด้วย100 เซนอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็คือเลข1ครับแล้วคุณก็เอาเลข1ที่ว่านี้เข้าไปคูณกับปริมาณเดิมแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ตัวความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะครับถ้าคุณยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยคุณนึกภาพลำบากครับอย่างเช่นถ้าผมอยากจะถามคุณว่าระหว่างเซนติเมตรกับนาโนเมตรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงคุณจะพบว่าโอ้นึกลำบากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยุ่งตรงนี้ครับแต่ว่าตอนที่เขียนหนังสือเนื่องจากว่าถ้าผมจะอธิบายเป็นคำพูดอย่างที่เขียนอยู่ตอนนี้นะครับมันจะอธิบายยากครับผมก็เลยเอางั้นใช้เป็นเหมือนกับเป็นสเต็ปเดียวกันกับตอนที่เราใช้ตัวประกอบการเปลี่ยนจากหน่วย2 หน่วยเลยให้มันคล้ายๆเหมือนกันนะครับแต่ซึ่งมันก็ทำได้นะแต่ว่ามันยุ่งจะเห็นได้ว่าถ้าคุณเข้าใจคอนเซปต์นะครับคุณก็จะทำอย่างนี้ได้อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับตรงที่ผมอธิบายให้ฟังสดๆร้อนๆตรงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับแต่ว่าพอคุณเข้าใจคอนเซปต์คุณสามารถจะบอกได้ว่าตรงนี้มันก็เป็น1เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการมันยุ่งกว่าเพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีแบบที่ผมทำนะครับก็คือที่อธิบายให้ฟังตรงนี้เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนจากคำนำหน้าหน่วยหนึ่งไปเป็นคำนำหน้าหน่วยอีกอันหนึ่งเนี่ยง่ายมากนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษาเฉยๆใช้เลข1เข้ามาคูณเลข1ที่ว่านี้ก็เป็น1ที่เกี่ยวข้องกับคำนำหน้าหน่วยนะครับโอเคนะตอนนี้คุณก็เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนหน่วยที่ครอบคลุมทุกกรณีเรียบร้อยแล้วครับเราจะไปทดสอบการเปลี่ยนหน่วยคุณในตัวอย่าง 1.1 กับ 1.4 ครับ